ตอนที่1เริ่มต้นที่ปลายทางเสียงระฆังวิวาห์ดังสะท้อนอยู่ในหัวของน้ำฝนหญิงสาววัย28ปีที่เพิ่งผ่านการเป็นเจ้าสาวในงานแต่งงานที่หรูหราและอบอุ่นแม้จะเหนื่อยล้าจากงานเฉลิมฉลองแต่รอยยิ้มยังปรากฏบนใบหน้าของเธอเมื่อคิดถึงอนาคตที่กำลังเริ่มต้นกับธนูสามีที่เธอรักรถคันหรูแล่นเข้าสู่รั้วบ้านตระกูลพักมงคลบ้านหลังใหญ่สไตล์โคโลเนียลที่สง่างามแต่ดูเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ในความเงียบของที่นี่น้ำฝนจับมือธนูแน่นขณะที่เขาหันมายิ้มให้เธอไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวแม่ก็รักเธอเหมือนทอนี่ฉันรักคำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจคุณน้ำฝนใช่ไหมคะเสียงเย็นชาของหญิงวัยกลางคนดังขึ้นจากประตูบ้านนั่นคือคุณหญิงมณีแม่ของธนูที่ยืนรอรับอยู่แต่ใบหน้าเรียบเฉยของเธอแสดงออกชัดเจนว่าไม่พอใจกับการมาของน้ำฝนค่ะคุณแม่น้ำฝนยกมือไหว้ด้วยความนอบน้อมแต่กลับถูกเมินเฉยคุณหญิงมณีหันไปพูดกับธนูแทนธนูพรุ่งนี้แม่จะให้คนจัดการเรื่องตำแหน่งในบริษัทลูกไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นนะแค่ตั้งใจทำงานน้ำฝนยืนฟังเงียบๆหัวใจเริ่มรู้สึกถึงความไม่ยินดีที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของแม่สามีค่ำคืนนั้นน้ำฝนนั่งอยู่ในห้องนอนใหม่ที่ตกแต่งอย่างหรูหราแต่กลับให้ความรู้สึกแปลกแยกธนูถูกเรียกตัวไปพูดคุยเรื่องงานกับพ่อตาทำให้น้ำฝนต้องอยู่คนเดียวเธอกำลังเก็บของในกระเป๋าเมื่อจู่ๆประตูห้องถูกเปิดโดยไม่ได้รับอนุญาตหนูเป็นผู้หญิงสวยจริงๆเสียงของคุณศักดิ์พ่อตาของเธอดังขึ้นน้ำฝนสะดุ้งหันไปมองชายวัย50ต้นๆที่ยืนส่งสายตาแปลกๆมาที่เธอมีอะไรเหรอคะคุณพ่อน้ำฝนถามด้วยความสุภาพแต่สายตาของเขากลับทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยพ่อแค่แวะมาดูลูกสะใภ้คนใหม่นะเผื่อหนูจะขาดเหลืออะไรเขายิ้มก่อนเดินเข้ามาใกล้น้ำฝนถอยหลังอย่างไม่รู้ตัวความรู้สึกอึดอัดเริ่มก่อตัวแต่เธอพยายามเก็บอาการเสียงฝีเท้าของแม่บ้านที่เดินผ่านมาทำให้คุณศักดิ์หยุดเขามองน้ำฝนด้วยสายตาที่เธอไม่สามารถอ่านออกก่อนจะพูดเบาๆว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเรานะจ๊ะแล้วเดินออกไปทิ้งให้น้ำฝนยืนตัวแข็งทื่ออยู่ในห้องคืนนั้นเธอเริ่มตระหนักว่าชีวิตในบ้านหลังนี้อาจไม่ได้สงบสุขอย่างที่เธอเคยวาดฝันหลังจากคุณศักดิ์ออกจากห้องน้ำฝนพยายามสูดลมหายใจลึกเพื่อระงับความรู้สึกกระวนกระวายเธอปิดประตูล็อกกลอนอย่างแน่นหนาแล้วนั่งลงบนเตียงพลางครุ่นคิดถึงสายตาประหลาดของพ่อตาทำไมถึงรู้สึกไม่ปลอดภัยแบบนี้เธอพึมพำกับตัวเองในขณะเดียวกันเสียงฝีเท้าของธนูก็ดังขึ้นหน้าประตูน้ำฝนเปิดประตูหน่อยครับธนูเรียกน้ำฝนรีบลุกไปเปิดประตูด้วยใบหน้าฝืนยิ้มกลับมาแล้วเหรอคะธนูสังเกตเห็นบางอย่างในแววตาเธอเขาจับมือเธอแล้วถามฝนเป็นอะไรหรือเปล่าหน้าดูซีดๆน้ำฝนลังเลแต่ตัดสินใจไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเปล่าค่ะอาจจะเพลียจากงานแต่งกับการย้ายของเท่านั้นเองเธอตอบพร้อมส่งยิ้มบางๆพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปไหว้แม่กับพ่อธนูพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนก่อนหันไปจัดเตรียมเสื้อผ้าของเขาน้ำฝนมองเขาแล้วพยายามบอกตัวเองให้เข้มแข็งเธอแต่งงานกับผู้ชายที่รักเธอและเธอจะต้องผ่านอุปสรรคทั้งหมดนี้ไปให้ได้เช้าวันรุ่งขึ้นน้ำฝนตื่นขึ้นมาแต่เช้าตรู่เตรียมตัวเพื่อทำความเคารพพ่อแม่สามีตามธรรมเนียมแต่เมื่อเธอเดินลงไปที่ห้องอาหารเสียงสนทนาที่ดังขึ้นทำให้เธอหยุดชะงักแม่ไม่ชอบผู้หญิงคนนี้เธอไม่ได้คู่ควรกับธนูเสียงของคุณหญิงมณีดังขึ้นน้ำฝนยืนนอนนิ่งอยู่นอกประตูห้องอาหารความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างมากระแทกหัวใจเธอแต่งเข้ามาแล้วก็ต้องยอมรับไปสิจะทำยังไงได้ธนูเลือกเองเสียงของคุณศักดิ์ตอบกลับด้วยน้ำเสียงไม่ใส่ใจแต่เธอคงหวังอะไรจากเรามากกว่านี้แน่ๆฉันดูออกคุณหญิงมณีขึ้นเสียงน้ำฝนกัดริมฝีปากแน่นพยายามไม่ร้องให้เธอรวบรวมความกล้าก่อนจะเดินเข้าไปในห้องด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยสวัสดีค่ะคุณแม่คุณพ่อเธอเอ่ยขึ้นพร้อมว่าอย่างนอบน้อมคุณหญิงมณีหันมามองด้วยสายตาเย็นชาขณะที่คุณศักดิ์ส่งยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจสายไปหน่อยนะวันหลังเธอต้องตื่นให้เร็วกว่านี้คุณหญิงมณีพูดเสียงเรียบแต่น้ำเสียงนั้นบ่งบอกถึงความไม่พอใจน้ำฝนพยักหน้ารับคำโดยไม่ตอบโต้หลังอาหารเช้าน้ำฝนพยายามช่วยงานในบ้านแต่แม่บอฮานอกกลับถูกสั่งให้กันเธอออกห่างคุณหญิงสั่งว่าไม่ต้องยุ่งค่ะคุณน้ำฝนพักผ่อนไปเถอะเธอรู้สึกเหมือนถูกกันออกจากทุกสิ่งในบ้านหลังนี้ยิ่งกว่านั้นสายตาของคุณศักดิ์ยังคอยจับจ้องเธออยู่ตลอดเวลาความไม่ปลอดภัยในใจเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าน้ำฝนเดินกลับไปที่ห้องนอนพยายามรวบรวมกำลังงงใจและบอกตัวเองว่าเธอจะไม่ยอมแพ้แม้ว่าเธอจะเริ่มมาสงสัยว่าชีวิตในบ้านหลังนี้อาจเป็นบททดสอบที่หนักกว่าที่เธอคาดคิดก็ตามน้ำฝนเดินกลับเข้าห้องนอนพร้อมความรู้สึกหนักอึ้งในใจเธอพยายามสงบสติอารมณ์และนั่งลงที่เตียงแต่ไม่ทันไรเสียงเคาะประตูดังขึ้นเธอเงยหน้ามองด้วยความประหลาดใจคุณน้ำฝนครับแม่บ้านให้ผมนำเอกสารมาให้เสียงของชายหนุ่มดังมาจากด้านนอกน้ำฝนลุกขึ้นเดินไปเปิดประตูเห็นชายหนุ่มที่ดูเหมือนพนักงานในบ้านยืนถือแฟ้มเอกสารอยู่ขอบคุณค่ะน้ำฝนรับแฟ้มมาก่อนจะปิดประตูเธอเปิดแฟ้มดูด้วยความสงสัยภายในเป็นเอกสารเกี่ยวกับที่ดินและทรัพย์สินที่มีชื่อของธนูเป็นเจ้าของทำไมถึงต้องให้ฉันดูด้วยล่ะ
น้ำฝนพึมพำขณะกำลังไตร่ตรองเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นฝนครับผมต้องไปต่างจังหวัดด่วนงานที่สาขาภาคเหนือมีปัญหาอาจต้องอยู่อีก 2-3 วันเสียงของธนูดังมาจากปลายสายน้ำฝนพยายามกลั้นความกังวลค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้นะเมื่อวางสายน้ำฝนหันกลับมามองแฟ้มในมือเธอคิดถึงสิ่งที่ได้ยินจากคุณหญิงมณีในตอนเช้าทั้งคำพูดเย็นชาของแม่สามีและสายตาน่ากลัวของพ่อตาทำให้เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติในบ้านหลังนี้ในเย็นวันเดียวกันน้ำฝนออกมานั่งในสวนหลังบ้านเพื่อสูดอากาศแต่ไม่ทันไรคุณศักดิ์ก็เดินเข้ามาเขานั่งลงบนม้านั่งใกล้ๆพร้อมถือแก้วไวน์ในมือเป็นไงบ้างปรับตัวได้หรือยังเขาถามน้ำฝนพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้แสดงความหวาดกลัวก็ดีค่ะบ้านนี้สวยมากเธอตอบพลางเบี่ยงตัวห่างออกไปเล็กน้อยแต่คุณศักดิ์กลับขยับเข้ามาไกลลอลิงไม้โทเธอเป็นคนฉลาดฉันว่าคงเข้าใจดีนะว่าการอยู่ในบ้านหลังนี้ต้องรู้จักทำตัวให้เหมาะสมเขายิ้มน้ำฝนรู้สึกถึงน้ำเสียงที่แฝงความกดดันฉันจะพยายามค่ะน้ำฝนตอบเสียงเรียบพยายามสงบนิ่งแต่หัวใจกลับเต้นแรงคุณศักดิ์มองเธอด้วยสายตาที่อ่านยากก่อนจะยกแก้วไวน์ขึ้นดื่มและเดินจากไปน้ำฝนถอนหายใจอย่างโล่งอกแต่ก็รู้ว่าความกังวลในใจของเธอยังไม่จางหายคืนนั้นน้ำฝนนอนหลับไม่สนิทจนกระทั่งกลางดึกเธอได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากหน้าประตูห้องเสียงคล้ายคนพยายามบิดลูกบิดประตูน้ำฝนรีบลุกขึ้นไปดูเธอค่อยๆเดินไปใกล้ประตูพร้อมเอาหูแนบฟังแต่เสียงนั้นหยุดไปแล้วหญิงสาวยืนชะงักอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกลับมาที่เตียงพลางคิดว่าอาจเป็นเพียงเสียงลมพัดแต่ลึกๆแล้วเธอรู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นเธอเริ่มสงสัยว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้ต้อนรับเธออย่างที่ควรและเงามืดที่ซ่อนอยู่ในครอบครัวนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนรุ่งเช้าวันถัดมาน้ำฝนตื่นขึ้นพร้อมความรู้สึกหนักอึ้งจากเหตุการณ์เมื่อคืนเธอพยายามทำตัวปกติและเดินลงไปที่ห้องอาหารเพื่อพบกับคุณหญิงมณีและคุณศักดิ์แต่สายตาของคุณหญิงมณีที่มองเธอช่างเยะนะชาและคุณศักดิ์ยังคงมองเธอด้วยสายตาที่ไม่เหมาะสมน้ำฝนวันนี้อย่าออกไปไหนไกลนะฉันอยากให้เธอช่วยดูเรื่องในบ้านคุณหญิงมณีเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ไม่ได้เป็นมิตรนักได้ค่ะคุณแม่น้ำฝนตอบอย่างนอบน้อมแม้ในใจจะเต็มไปด้วยความอึดอัดในช่วงสายของวันน้ำฝนเดินสำรวจรอบบ้านเพื่อลองเรียนรู้การใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้แต่สิ่งที่เธอพบกลับยิ่งทำให้หัวใจของเธอหนักอึ้งบรรยากาศในบ้านดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความเงียบงันอย่างประหลาดเมื่อเธอเดินผ่านห้องทำงานของคุณศักดิ์ประตูเปิดแง้มเล็กน้อยน้ำฝนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะชะโงกหน้าเข้าไปดูเธอเห็นคุณศักดิ์นั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะทำงานเขามองเอกสารบางอย่างด้วยสีหน้าครุ่นคิดน้ำฝนกำลังจะเดินผ่านไปแต่จู่ๆคุณศักดิ์เงยหน้าขึ้นมาสบตากับเธอโดยบังเอิญเขายิ้มเล็กน้อยแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจน้ำฝนเข้ามาสิมีอะไรจะคุยด้วยน้ำฝนลังเลแต่ก็ไม่อยากเสียมารยาทเธอค่อยๆเดินเข้าไปในห้องคุณศักดิ์มองเธอด้วยสายตาที่เหมือนอ่านไม่ออกเธอชอบบ้านนี้ไหมค่ะบ้านสวยและสงบมากน้ำฝนตอบอย่างสุภาพแต่พยายามถอยห่างจากเขาดีแล้วแต่ถ้าเธออยากอยู่ที่นี่อย่างสงบเธอต้องรู้จักกฎของบ้านนี้ให้ดีๆล่ะคุณศักดิ์พูดพลางลุกขึ้นจากโต๊ะและเดินเข้ามาใกล้น้ำฝนรู้สึกก็ถึงความกดดันจากร่างของเขาที่เข้ามาใกล้จนเกินพอดีกฎอะไรคะเธอถามเสียงเบาพยายามข่มความหวาดหวั่นกฎข้อแรกคืออย่าทำให้ฉันไม่พอใจเขาพูดพร้อมแต่ไหล่เธอเบาๆน้ำฝนรีบก้าวถอยหลังและโค้งตัวเล็กน้อยขอโทษค่ะฉันขอตัวก่อนเธอพูดแล้วเดินออกจากห้องโดยไม่รอคำตอบกลางคืนในวันเดียวกันน้ำฝนพยายามข่มตาหลับแต่ไม่สามารถหลุดพ้นจากความคิดที่วงเวียนอยู่ในหัวสายตาและคำพูดของคุณศักดิ์ยังคงทำให้เธอรู้สึกอึดอัดในขณะนั้นเสียงแปลกๆดังขึ้นอีกครั้งที่หน้าประตูห้องเสียงเหมือนคนพยายามจับลูกบิดน้ำฝนตัวสั่นแต่พยายามตั้งสติเธอค่อยๆลุกขึ้นหยิบไม้แขวนเสื้อไว้ในมือเพื่อป้องกันตัวเมื่อเธอเดินไปที่ประตูเสียงก็เงียบหายไปน้ำฝนแนบหูฟังอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินจากไปน้ำฝนรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยมากขึ้นเรื่อยๆเธอรู้ว่าเธอจะต้องหาวิธีปกป้องตัวเองและอาจจะต้องพยายามค้นหาว่าเบื้องหลังความเงียบงันในบ้านหลังนี้มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ตอนที่2 บททดสอบแรกเช้าวันต่อมาน้ำฝนตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกไม่สบายใจจากเหตุการณ์เมื่อคืนเธอลุกขึ้นมาจัดเตรียมตัวแต่เช้าตามหน้าที่ในขณะที่ยังคิดหาทางรับมือกับบรรยากาศที่ไม่คุ้นเคยในบ้านนอนหลังนี้คุณน้ำฝนคะคุณหญิงให้ไปพบที่ห้องรับแขกค่ะเสียงของแม่บ้านดังขึ้นที่หน้าประตูน้ำฝนพยักหน้ารับและรีบเดินลงไปเมื่อมาถึงห้องรับแขกคุณหญิงมณีนั่งรออยู่ด้วยสีหน้าเย็นชาข้างๆมีแม่บ้านยืนถือถาดชาน้ำฝนไว้อย่างนอบน้อมก่อนนั่งลงตรงข้ามน้ำฝนฉันมีเรื่องจะพูดกับเธอคุณหญิงมณีเอ่ยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยอำนาจในฐานะที่เธอแต่งเข้ามาเป็นสะใภ้ของบ้านนี้ฉันหวังว่าเธอจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแต่เท่าที่เห็นตอนนี้ฉันยังไม่มั่นใจในตัวเธอคำพูดนั้นเหมือนค้อนที่ทุบลงกลางใจน้ำฝนสูดหายใจลึกก่อนตอบกลับอย่างสุภาพฉันจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะดีงั้นฉันมีงานให้เธอทำเป็นบททดอบคุณหญิงพูดพลางพยักหน้าให้แม่บ้านหยิบเอกสารมาให้
นี่คือรายการงานในสวนหลังบ้านต้นไม้บางต้นต้องการการดูแลพิเศษฉันอยากให้เธอลงมือทำด้วยตัวเองอย่าใช้ให้ใครช่วยน้ำฝนรับเอกสารมาอ่านมันเป็นรายการยาวเหยียดที่ดูเกินกว่าความจำเป็นแต่เธอไม่คิดปฏิเสธได้ค่ะฉันจะทำให้เรียบร้อยในสวนหลังบ้านน้ำฝนเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดลำลองสำหรับทำงานสวนเธอหยิบถุงมือและอุปกรณ์ที่แม่บ้านเตรียมไว้ให้แล้วเดินไปยังบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่แม้อากาศร้อนจัดน้ำฝนก็พยายามอดทนเธอขุดดินตัดแต่งกิ่งไม้และจัดการดอกไม้ที่ถูกทิ้งรั้งอย่างระมัดระวังแต่ไม่นานนักเธอก็รู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องอยู่น้ำฝนหันไปมองรอบๆแต่ไม่พบใครเธอพยายามทำใจให้สงบและกลับมาทำงานต่อทว่าในใจกลับรู้สึกไม่สบายใจเหมือนมีใครซ่อนตัวอยู่ในเงามืดช่วงบ่ายขณะที่น้ำฝนยังคงทำงานในสวนคุณศักดิ์เดินเข้ามาหาพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดทำงานหนักไปหรือเปล่าเขาถามน้ำฝนพยายามส่งยิ้มสุภาพกลับไปไม่ค่ะฉันทำได้ดีแต่ระวังตัวด้วยนะสวนนี้มีงูบ้างบางครั้งเขาพูดพร้อมยิ้มกว้างน้ำฝนรู้สึกถึงน้ำเสียงที่แฝงความนยบางอย่างคุณศักดิ์เดินออกไปทิ้งให้น้ำฝนยืนตัวแข็งอยู่กลางสวนเธอเริ่มไม่แน่ใจว่าคำพูดของเขาหมายถึงอะไรแต่ลึกๆเธอรู้ว่าเขากำลังทดสอบความกล้าของเธอกลางคืนวันเดียวกันน้ำฝนเสร็จสิ้นงานที่ได้รับมอบหมายเธอนำภาพต้นไม้ที่จัดการเรียบร้อยแล้วไปส่งให้คุณหญิงมณีที่ห้องนั่งเล่นไม่เลวสำหรับมือใหม่คุณหญิงพูดน้ำเสียงเย็นชาแต่ก็ไม่ได้ตำหนิขอบคุณค่ะน้ำฝนตอบกลับพอลางพยายามมองหาความพึงพอใจในดวงตาของแม่สามีแต่สิ่งที่พอบอกลับเป็นเพียงแววตาเฉยเมยน้ำฝนกลับมาที่ห้องนอนด้วยความเหนื่อยล้าแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่ปลอดภัยเธอเริ่มคิดถึงสิ่งที่ต้องเผชิญในวันต่อไปและรู้ว่าบททดสอบของเธอคงยังไม่จบลงง่ายๆเช้าของวันถัดมาน้ำฝนตื่นขึ้นมาด้วยอาการปวดเมื่อยจากการทำงานหนักในสวนเธอยังไม่ทันได้พักผ่อนเต็มที่เสียงเคาะประตูจากแม่บ้านก็ดังขึ้นอีกครั้งคุณหญิงเรียกพบค่ะน้ำฝนรีบลุกขึ้นจัดแจงตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเดินลงไปที่ห้องรับแขกคุณหญิงมณีนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารพร้อมกับเอกสารบางอย่างในมือดวงตาคู่เย็นชาจับจ้องมาที่เธอน้ำฝนฉันมีเรื่องจะพูดกับเธออีกหน่อยน้ำฝนยิ้มรับอย่างสุภาพค่ะคุณแม่คุณหญิงวางเอกสารลงบนโต๊ะแล้วเลื่อนมันมาตรงหน้าของน้ำฝนนี่คือเอกสารรายจ่ายบางส่วนในบ้านฉันอยากให้เธอช่วยตรวจสอบและจัดการให้เรียบร้อยน้ำฝนมองดูเอกสารที่เต็มไปด้วยตัวเลขและข้อมูลซับซ้อนเธอรู้ว่านี่เป็นอีกบททดสอบที่แม่สามีตั้งใจมอบหมายได้ค่ะฉันจะจัดการให้ค่ะในช่วงสายน้ำฝนใช้เวลานั่งอ่านเอกสารอยู่ในห้องทำงานของธนูแต่เอกสารเหล่านั้นกลับเต็มไปด้วยตัวเลขที่ดูผิดปกติและบางส่วนดูเหมือนจะถูกแก้ไขนี่มันน้ำฝนพึมพำก่อนจะหยิบเอกสารบางแผ่นมาส่องดูใกล้ๆขณะที่เธอกำลังจดจ่ออยู่เสียงเปิดประตูดังขึ้นน้ำฝนหันไปมองเห็นคุณศักดิ์ยืนอยู่ที่ประตูพร้อมรอยยิ้มขยันจังเลยนะเขาพูดพลางเดินเข้ามาน้ำฝนรีบวางเอกสารลงคุณพ่อมีอะไรให้ดิฉันช่วยหรือเปล่าคะน้ำฝนถามพลางพยายามเก็บความตื่นเต้นไว้ในใจเปล่าหรอกแค่ผ่านมาเห็นเลยอยากมาดูว่าเธอทำงานเป็นยังไงเขาพอดูดะพลางมองเอกสารบนโต๊ะดูเหมือนเอกสารพวกนี้จะยากไปสำหรับเธอนะไม่ต้องฝืนตัวเองนักหรอกน้ำฝนยิ้มเจือนฉันทำได้คดีถ้าต้องการความช่วยเหลือบอกฉันได้ตลอดเวลาคุณศักดิ์พูดพร้อมกับแตะมือเธอเบาๆก่อนจะเดินออกไปน้ำฝนรู้สึกไม่สบายใจกับท่าทีของเขาเธอถอนหายใจยาวก่อนจะกลับไปดูเอกสารอีกครั้งบ่ายวันเดียวกันน้ำฝนนำเอกสารบางส่วนไปให้แม่บ้านช่วยแยกประเภทแต่ในขณะนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบจากแม่บ้าน2 คนที่ยืนอยู่มุมห้องเธอรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้มีสะใภ้เข้ามาอยู่ที่นี่เหมือนกันแต่ไม่นานก็ไม่เห็นหน้าเธออีกเลยใช่คนเก่าเธอก็เคยโดนคุณหญิงทดสอบแบบนี้แต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหวย้ายออกไปน้ำฝนแซงทำเป็นไม่ได้ยินแต่คำพูดนั้นกลับฝังลึกอยู่ในใจมีอะไรหรือเปล่าคะเธอถามแม่บ้านที่ยืนอยู่ใกล้ๆแม่บ้านสะดุ้งเล็กน้อยก่อนตอบกลับไม่มีอะไรค่ะแค่พูดเรื่องเก่าๆกันไปเรื่อยค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความคิดเมื่อกลับมาที่ห้องนอนน้ำฝนหยิบเอกสารขึ้นมาดูอีกครั้งข้อมูลที่เธอพบดูเหมือนจะเป็นร่องรอยการเงินที่น่าสงสัยในครอบครัวนี้เธอเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวหรือว่าฉันกำลังเข้าไปพัวพันกับเรื่องที่ไม่ควรรู้น้ำฝนเริ่มรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่บ้านที่มีปัญหาครอบครัวธรรมดาแต่ยังมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังซึ่งเธอจะต้องค้นหาให้ได้ว่าความลับที่แท้จริงคืออะไรช่วงเช้าตรู่น้ำฝนตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกอึดอัดเหมือนมีบางสิ่งกดทับเธอมองไปรอบห้องและพบว่าทุกอย่างเงียบสงบแต่เสียงกิ่งไม้กระทบหน้าต่างและสายลมพัดแรงกลับทำให้เธอรู้สึกวังเวงเมื่อแต่งตัวเสร็จน้ำฝนตั้งใจเดินลงไปยังห้องครัวเพื่อหาอะไรรองท้องแต่ทันทีที่เธอเดินผ่านห้องรับแขกเธอก็หยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงกระซิบจากด้านในเรื่องเงินพวกนั้นต้องระวังหน่อยอย่าให้ใครจับได้เป็นเสียงของคุณศักดิ์น้ำฝนยืนนิ่งรู้สึกหัวใจเต้นแรงไม่ต้องห่วงค่ะฉันดูแลทุกอย่างไว้หมดแล้วเสียงผู้หญิงอีกคนตอบกลับน้ำฝนพยายามฟังให้ชัดเจนแต่เสียงก็เงียบลงเหมือนทั้ง2 คนรู้ตัว
เธอรีบเดินหนีไปยังห้องครัวทำทีเป็นไม่ได้ยินอะไรแม้ในใจจะเต็มไปด้วยคำถามช่วงสายขณะที่น้ำฝนกำลังช่วยแม่บ้านจัดโต๊ะอาหารคุณหญิงมณีเดินเข้ามาสีหน้าเรียบเฉยน้ำฝนฉันจะพาเธอไปตลาดกับฉันวันนี้น้ำฝนแปลกใจที่คุณหญิงอยากให้เธอไปด้วยแต่ก็ยิ้มรับค่ะฉันจะไปเตรียมตัวเดี๋ยวนี้ค่ะที่ตลาดน้ำฝนเดินตามคุณหญิงมณีไปยังร้านขายของสดแต่ระหว่างที่คุณหญิงงอกำลังเจรจากับพ่อค้าน้ำฝนกลับรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องมาที่เธอหันไปมองและพบกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งยืนอยู่มุมหนึ่งเขาสวมเสื้อยืดธรรมดาแต่สายตากลับไม่ธรรมดาน้ำฝนหลบสายตาและพยายามทำตัวปกติเมื่อกลับถึงบ้านเธออดไม่ไกลได้ที่จะคิดถึงชายคนนั้นเขาเป็นใครและทำไมถึงจ้องมองเธอแบบนั้นช่วงบ่ายน้ำฝนกลับไปจัดการเอกสารที่เหลือค้างอยู่ในห้องทำงานของธนูเธอพบข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของครอบครัวที่ดูเหมือนจะซับซ้อนกว่าที่เธอคิดตัวเลขบางอย่างไม่สอดคล้องกันและมีรายการจ่ายเงินที่ไม่ระบุที่มานี่มันหมายความว่ายังไงน้ำฝนพึมพำก่อนจะได้ยินเสียงเปิดประตูอีกครั้งคุณศักดิ์เดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มแบบเดิมทำอะไรอยู่เหรอฉันกำลังดูเอกสารตามที่คุณแม่สั่งค่ะน้ำฝนตอบพลางพยายามเก็บความกังวลไว้คุณศักดิ์เดินเข้ามาใกล้ก่อนจะเอื้อมมือแต่ไหล่เธอไม่ต้องเครียดหรอกถ้าเหนื่อยก็พักได้นะน้ำฝนขยับตัวถอยเล็กน้อยและพยายามเปลี่ยนเรื่องฉันเกือบเสร็จแล้วค่ะแต่ตัวเลขบางอย่างดูไม่ปกติฉันเลยสงสัยว่าควรปรึกษาใครดีคุณศักดิ์หยุดชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะยิ้มบางๆไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเดี๋ยวพ่อจะจัดการเองคำพูดนั้นทำให้น้ำฝนรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เขาปกปิดเธอพยักหน้าเบาๆแต่ในใจเริ่มระวังตัวมากขึ้นกลางคืนน้ำฝนนอนคิดทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งเอกสารที่น่าสงสัยเสียงสนทนาในห้องรับแขกและสายตาของชายแปลกหน้าที่ตลาดฉันต้องหาทางรู้ให้ได้ว่าที่นี่มีอะไรซ่อนอยู่เธอพึมพำกับตัวเองเธอรู้ว่าการเข้ามาเป็นสะใภ้ในบ้านนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดและสิ่งที่เธอต้องเผชิญอาจไม่ใช่แค่ความไม่ถูกกันกับแม่สามีหรือความไม่น่าเหมาะสมของพ่อตาแต่เป็นปริศนาบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นเช้าของวันใหม่น้ำฝนยังคงไม่สามารถลบความสงสัยจากเหตุการณ์เมื่อวานได้เธอพยายามทำตัวตามปกติขณะเดียวกันก็แอบเก็บข้อมูลทุกอย่างที่พบเจอหลังอาหารเช้าน้ำฝนถือโอกาสเข้าไปที่สวนหลังบ้านเพื่อดูแลแปลงผักเล็กๆที่เธอเริ่มปลูกไว้เธอพบกับแม่บ้านคนหนึ่งที่กำลังรดน้ำต้นไม้พี่มาลัยคะพี่อยู่ที่บ้านนี้มานานแล้วหรือยังน้ำฝนถามด้วยน้ำเสียงเป็นกันเองแม่บ้านมาลัยเงยหน้าขึ้นก่อนจะยิ้มบางๆก็หลายปีอยู่ค่ะคุณฝนมีอะไรหรือเปล่าคะฉันแค่อยากรู้เรื่องบ้านนี้เพิ่มเติมน่าขอยู่มานานแบบพี่มาลัยคงรู้อะไรมากกว่าฉันแน่ๆน้ำฝนแย้มยิ้มให้มาลัยชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาบ้านนี้เป็นบ้านใหญ่มีคนเข้าออกตลอดเวลาบางเรื่องก็ไม่เหมาะที่จะพูดกันค่ะคำตอบของมาลัยทำให้น้ำฝนรู้ว่าเธออาจถามผิดจังหวะแต่เธอก็ยังคงยิ้มและเปลี่ยนเรื่องคุยไปเรื่องอื่นช่วงบ่ายน้ำฝนตั้งใจไปจัดเอกสารเพิ่มเติมในห้องทำงานของธนูแต่ระหว่างทางเธอเดินผ่านห้องสมุดของบ้านนอและพบว่าประตูเปิดแง้มอยู่ใครอยู่ในนั้นน้ำฝนพึมพำก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปในห้องสมุดเธอเห็นคุณศักดิ์ยืนอยู่พร้อมกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่เธอเคยเห็นที่ตลาดทั้งสองกำลังพูดคุยกันด้วยท่าทีลับๆล่อๆเงินที่ส่งไปครั้งก่อนมีปัญหานิดหน่อยแต่ฉันแก้ไขให้แล้วชายแปลกหน้ากล่าวดีมากอย่าให้พลาดอีกเรื่องนี้ต้องไม่ให้ใครรู้คุณศักดิ์ตอบกลับน้ำฝนยืนนิ่งอยู่หลังชั้นหนังสือหัวใจเต้นแรงเธอพยายามจับคำพูดให้ได้มากที่สุดแต่ทันใดนั้นชั้นหนังสือเล็กๆด้านข้างกลับส่งเสียงเอียดเบาๆคุณศักดิ์หันขวับไปมองน้ำฝนรีบก้มตัวลงและพยายามหาทางออกจากห้องสมุดอย่างเงียบๆกลางคืนน้ำฝนเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอให้ธนูฟังเมื่อเขากลับมาจากที่ทำงานต่างจังหวัดแล้วฝนเห็นคุณพ่อคุยกับใครบางคนดูเหมือนจะเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะธนูขมวดคิ้วคุณแน่ใจเหรอค่ะฉันเห็นกับตาน้ำฝนยืนยันถนุดอนหายใจยาวบางทีอาจเป็นเรื่องธุรกิจของพ่อผมว่าคุณอย่าไปยุ่งเลยจะปลอดภัยกว่าน้ำฝนนิ่งไปเธอรู้ว่าธนูอาจไม่อยากให้เธอเข้าไปเกี่ยวข้องแต่เธอก็ไม่อาจเพิกเฉยต่อสิ่งที่เธอเห็นได้ช่วงดึกน้ำฝนนั่งอยู่ในห้องคนเดียวพลางคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอเริ่มรู้สึกว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในบ้านนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่เป็นบางสิ่งที่อันตรายกว่านั้นเธอตัดสินใจว่าไม่ว่าจะยากแค่ไหนเธอต้องหาทางไขความลับนี้ให้ได้เพื่อปกป้องตัวเองและอนาคตของเธอในบ้านหลังนี้ตอนที่3เมฆหมอกแห่งความไม่ไว้ใจเช้าวันใหม่น้ำฝนตื่นมาพร้อมกับความกังวลในใจเธอรู้ว่าความลับที่เธอรับรู้เมื่อคืนอาจนำมาซึ่งอันตรายแต่ก็ไม่อาจวางมือจากความสองอาศัยได้ฝนธนูเรียกเธอขณะทานอาหารเช้าร่วมกันวันนี้ผมต้องไปคุยงานที่ต่างจังหวัดอาจจะกลับดึกหรือไม่ก็ค้างคืนนะครับน้ำฝนพยักหน้าให้ฝนไปด้วยไหมคะไม่ต้องหรอกคุณอยู่บ้านเธอดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะธนูตอบก่อนจะเอื้อมมือมากุมมือเธอเบาๆถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็โทรหาผมน้ำฝนยิ้มรับแต่ในใจรู้สึกเหมือนกำลังถูกทิ้งให้อยู่ท่ามกลางพายุโดยลำพังช่วงสาย
น้ำฝนเดินสำรวจรอบบ้านและหยุดอยู่ที่ห้องสมุดอีกครั้งภาพเหตุการณ์เมื่อคืนยังชัดเจนในหัวเธอเปิดประตูเข้าไปสำรวจรอบๆเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมขณะที่กำลังพลิกหนังสือเล่มหนึ่งบนโต๊ะเธอสังเกตเห็นกระดาษโน้ตเล็กๆซ่อนอยู่ในซองเอกสารโน้ตนั้นมีเพียงตัวเลขและชื่อบางอย่างนี่มันรายการส่งเงินหรือเปล่าน้ำฝนพึมพำเธอรีบเก็บกระดาษนั้นไว้ก่อนที่ใครจะมาเห็นช่วงบ่ายคุณหญิงมณีเข้ามาในห้องรับแขกน้ำฝนที่กำลังจะเดินผ่านหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงเธอคุยโทรศัพท์ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าให้มันมายุ่งยังไงก็ต้องควบคุมทุกอย่างให้เรียบร้อยน้ำเสียงของคุณหญิงเย็นชาน้ำฝนแอบฟังอยู่หลังประตูแต่ทันใดนั้นคุณหญิงก็วางสายและเดินออกมาน้ำฝนรีบหลบไปอีกทางเธอเริ่มแน่ใจว่าทั้งคุณศักดิ์และคุณหญิงกำลังเกี่ยวข้องกับบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลช่วงเย็นน้ำฝนนั่งอยู่ในห้องของตัวเองพลางดูรายการตัวเลขบนกระดาษที่เธอพบเธอพยายามปฏิปต่อว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจอะไรเสียงเคาะประตูดังขึ้นน้ำฝนรีบซ่อนกระดาษไว้ในลิ้นชักก่อนจะเดินไปเปิดประตูคุณฝนแม่บ้านมาลายยืนอยู่สีหน้าดูอึดอัดคุณหญิงให้มาตามเขาบอกว่าอยากคุยด้วยน้ำฝนพยักหน้าก่อนจะเดินตามไปด้วยความกังวลในห้องรับแขกคุณหญิงมณีนั่งอยู่บนโซฟาตัวใหญ่สีหน้าเรียบเฉยแต่แฝงไปด้วยความน่าเกรงขามน้ำฝนคุณหญิงเริ่มพูดน้ำเสียงเรียบเย็นฉันได้ข่าวว่าเธอชอบเดินสำรวจบ้านตอนที่ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมน้ำฝนสะดุ้งเล็กน้อยแต่พยายามควบคุมตัวเองฉันแค่เดินดูรอบๆอยากรู้จักบ้านให้มากขึ้นงั้นหรือคุณหญิงยิ้มบางๆแต่ฉันอยากเตือนเธอไว้สักอย่างบ้านหลังนี้ไม่ใช่ที่เธอจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบน้ำฝนนิ่งเงียบแต่ในใจเต็มไปด้วยคำถามว่าคุณหญิงรู้เรื่องอะไรบ้างจำไว้คุณหญิงกล่าวทิ้งท้ายคนที่ล่วงล้ำเขตต้องห้ามมักจะไม่มีจุดจบที่ดีน้ำฝนพยายามควบคุมตัวเองให้ไม่แสดงความกลัวออกมาเธอพยักหน้ารับแล้วขอตัวออกจากห้องไปกลางคืนธนูยังไม่กลับมาน้ำฝนนั่งอยู่ในห้องพยายามประมวลสิ่งงอที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันเธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกจับตามองเสียงกิ่งไม้กระทบหน้าต่างทำให้น้ำฝนสะดุ้งเธอลุกขึ้นไปปิดหน้าต่างแต่ในความมืดของสวนหลังบ้านเธอกลับเห็นเงาร่างหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่เธอรีบปิดม่านและล็อกประตูห้องหัวใจเต้นแรงเธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรในสถานการณ์เช่นนี้แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจคือบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยเงามืดที่เธอต้องเผชิญเช้าวันต่อมาน้ำฝนตื่นมาด้วยความอ่อนล้าหลังจากนอนไม่หลับทั้งคืนความกลัวและความกังวลกัดกินจิตใจจนแทบไม่มีสมาธิทำอะไรหลังจากเตรียมอาหารเช้าเสร็จเธอแอบสังเกตพฤติกรรมของคนในบ้านโดยเฉพาะคุณหญิงมณีและคุณศักดิ์แต่ทั้งสองคนยังคงทำตัวตามปกติราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณฝนคะแม่บ้านมาลัยเข้ามาเรียกเธอวันนี้คุณหญิงให้ไปพบที่ห้องนั่งเล่นค่ะน้ำฝนพยักหน้ารับแต่ในใจรู้สึกถึงความตึงเครียดบางอย่างเธอสูดหายใจลึกก่อนเดินไปยังห้องนั่งเล่นในห้องนั่งเล่นคุณหญิงมณีนั่งรออยู่ด้วยสีหน้าเรียบเฉยน้ำฝนคุณหญิงเอ่ยขึ้นน้ำเสียงแฝงไปด้วยอำนาจฉันอยากให้เธอไปช่วยจัดการเอกสารที่ห้องทำงานของคุณศักดิ์หน่อยเขาต้องการคนช่วยจัดระเบียบน้ำฝนแปลกใจแต่ก็พยักหน้ารับอย่างสุภาพได้ค่ะฉันจะรีบไปจัดการให้เรียบร้อยเธอรู้ว่าคำสั่งนี้อาจเป็นบททดสอบหรือกับดักแต่เธอก็ตัดสินใจว่าจะใช้โอกาสนี้เพื่อค้นหาความจริงเพิ่มเติมในห้องทำงานของคุณศักดิ์น้ำฝนเปิดประตูเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารและกล่องเอกสารขนาดใหญ่เธอเริ่มจัดระเบียบตามคำสั่งแต่ในระหว่างนั้นเธอกลับพบซองเอกสารปิดผนึกไว้ที่มุมโต๊ะความอยากรู้ทำให้เธอหยิบซองนั้นขึ้นมาเปิดดูด้านในมีเอกสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ในพื้นที่ชนบทแต่เนื้อหาในบางส่วนดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดปกติตัวเลขที่แสดงในรายงานไม่สอดคล้องกันโครงการนี้น้ำฝนพึมพำกับตัวเองแต่ก่อนที่เธอจะทันได้ค้นดูเพิ่มเติมเสียงประตูเปิดดังขึ้นคุณศักดิ์เดินเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเธอทำอะไรอยู่นะน้ำฝนรีบวางเอกสารกลับที่เดิมและแซงทำตัวปกติฉันกำลังจัดเอกสารค่ะคุณหญิงบอกให้มาช่วยคุณศักดิ์เดินเข้ามาใกล้สายตาจับจ้องมาที่เธอราวกับต้องการจับผิดแต่สุดท้ายเขาเพียงแค่พยักหน้าดีถ้าเธอทำเสร็จแล้วก็กลับไปพักผ่อนเธอน้ำฝนพยักหน้ารับแม้ใจยังเต้นรัวเธอรีบเก็บของและออกจากห้องไปช่วงบ่ายน้ำฝนกลับมาที่ห้องของตัวเองและรีบจดรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารที่เธอเห็นลงในสมุดบันทึกเธอเริ่มรู้สึกว่าครอบครัวนี้อาจเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่ในขณะเดียวกันเธอก็เริ่มตระหนักว่าเธอเองก็อาจตกเป็นเป้าหมายของความไม่ไว้ใจเช่นกันกลางคืนธนูโทรกลับมาหาน้ำฝนหลังจากประชุมงานเสร็จน้ำฝนพยายามเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟังแต่ธนูกลับตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงอ่อนล้าฝนผมไม่อยากให้คุณยุ่งกับเรื่องพวกนี้เลยจริงๆมันอาจไม่ปลอดภัยสำหรับคุณแต่ฝนเห็นด้วยตาตัวเองนะคะมันต้องมีอะไรไม่ช้าอบมาพากลแน่ๆน้ำฝนยืนยันธนูถอนหายใจยาวไว้ผมจะจัดการเองคุณอย่าเพิ่งทำอะไรที่เสี่ยงเลยน้ำฝนนิ่งเงียบแม้จะเข้าใจความหวังดีของสามีแต่เธอก็รู้ว่าตัวเองอาจต้องเผชิญหน้ากับความลับเหล่านี้เพียงลำพังช่วงดึกน้ำฝนนั่งอยู่ในห้องมองออกไปนอกหน้าต่างเธอเห็นเงาร่างหนึ่งเดินอยู่ในสวนหลังบ้านอีกครั้งคราวนี้เธอตัดสินใจลงไปดูด้วยตัวเองเธอเดินออกไปพร้อมกับไฟฉายแต่เมื่อไปถึงเงาร่างนั้นก็หายไปแล้วเหลือเพียงความเงียบงันที่น่าขนลุกน้ำฝนยืน
มองไปรอบๆด้วยความหวาดระแวงเธอรู้ว่าความลับในบ้านนี้กำลังค่อยๆเปิดเผยแต่สิ่งที่เธอไม่รู้คืออันตรายที่รออยู่ตรงหน้าเช้าวันรุ่งขึ้นน้ำฝนตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกหวั่นไหวในใจเธอรู้ว่าทุกย่างก้าวในบ้านหลังนี้เริ่มเต็มไปด้วยความเสี่ยงเมื่อคืนเธอไม่พบอะไรในสวนหลังบ้านแต่ความรู้สึกเหมือนถูกจับตามองยังคงติดตามมาคุณฝนคะทานข้าวเช้าหรือยังคะแม่บ้านมาลัยถามด้วยน้ำเสียงห่วงใยยังค่ะเดี๋ยวฉันจะไปทานตอนนี้เลยน้ำฝนตอบกลับพร้อมเดินไปที่ห้องอาหารในห้องอาหารคุณหญิงมณีกำลังนั่งจิบชาอยู่ขณะที่คุณศักดิ์กำลังอ่านหนังสือพิมพ์น้ำฝนเดินเข้ามาและทักทายตามปกติแต่รู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ตึงเครียดฝนเมื่อคืนหลับสบายดีไหมคุณหญิงถามขึ้นน้ำเสียงดูเรียบง่ายแต่แววตากลับดูเหมือนกำลังจับสังเกตสบายดีค่ะขอบคุณนะคะที่ถามน้ำฝนตอบพลางฝืนยิ้มเธอรู้สึกเหมือนคำถามนี้ไม่ได้มาจากความหวังดีแล้วคุณหญิงยิ้มบางๆก่อนพูดต่อวันนี้ฉันอยากให้เธอช่วยดูแลสวนหลังบ้านหน่อยมันรกไปหน่อยและฉันก็ไม่อยากให้ใครมองว่าบ้านเราดูสกปรกน้ำฝนพยักหน้ารับแต่ในใจเต็มไปด้วยคำถามทำไมถึงเป็นสวนหลังบ้านช่วงสายน้ำฝนเดินออกไปที่สวนหลังบ้านพร้อมกับอุปกรณ์ทำสวนเธอเริ่มตัดแต่งต้นไม้และเก็บเศษใบไม้แต่ในขณะที่กำลังทำอยู่นั้นเธอสังเกตเห็นบางอย่างที่พื้นดินมันเป็นกล่องเล็กๆที่ถูกฝังไว้เพียงครึ่งหนึ่งเธอใช้มือขุดออกมากล่องนั้นดูเก่าและเต็มไปด้วยรอยเปื้อนของดินเธอเปิดกล่องออกและพบว่าในนั้นมีภาพถ่ายครอบครัวจำนวนหนึ่งและเอกสารที่ดูเหมือนจะเป็นโน้ตจดหมายนี่มันน้ำฝนพึมพำแต่ก่อนที่เธอจะทันได้อ่านข้อความเสียงของคุณศักดิ์ก็ดังขึ้นจากด้านหลังเป็นอะไรหรือเปล่าเจออะไรเหรอน้ำฝนสะดุ้งรีบปิดกล่องและหันไปมองคุณศักดิ์ยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าของเขาแสดงออกถึงความสงสัยแค่เศษขยะค่ะคุณพ่อฉันกำลังจะเก็บไปทิ้งน้ำฝนโกหกพลางซ่อนกล่องไว้ข้างหลังคุณศักดิ์มองเธออย่างพิจารณาแต่สุดท้ายก็พยักหน้าและเดินกลับเข้าไปในบ้านช่วงบ่ายน้ำฝนกลับมาที่ห้องของตัวเองเธอรีบเปิดกล่องและหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านเนื้อหาในจดหมายดูเหมือนจะเป็นข้อความข่มขู่ส่งถึงใครบางคนในครอบครัวนี้คุณศักดิ์หรือคุณหญิงน้ำฝนพึมพำกับตัวเองเธอรู้ว่าสิ่งนี้อาจเป็นเบาะแสสำคัญแต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจนำพาอันตรายมาถึงตัวเธอกลางคืนธนูกลับมาจากต่างจังหวัดเขาดูเหนื่อยล้าแต่มากพอที่จะสังเกตเห็นว่าน้ำฝนมีบางอย่างผิดปกติฝนคุณเป็นอะไรหรือเปล่าดูเครียดน้ำฝนลังเลว่าจะเล่าเรื่องที่เจอให้ธนูฟังดีไหมแต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจปิดบังไม่มีอะไรค่ะแค่คิดถึงคุณน้ำฝนตอบพร้อมฝืนยิ้มธนูดึงเธอเข้ามากอดแน่นผมก็คิดถึงคุณเหมือนกันถ้ามีอะไรไม่สบายใจบอกผมนะน้ำฝนพยักหน้าแต่ในใจรู้ว่าความลับนี้เธออาจต้องจัดการด้วยตัวเองช่วงดึกน้ำฝนนอนไม่หลับอีกครั้งเธอนั่งมองกล่องที่วางอยู่บนโต๊ะพลางคิดถึงทางออกเธอไม่รู้ว่าทอควรทำอะไรต่อไปเสียงฝีเท้าดังขึ้นหน้าห้องน้ำฝนรีบเก็บกล่องไว้ใต้เตียงประตูห้องค่อยๆถูกเปิดออกและเงาร่างของใครบางคนก็ปรากฏขึ้นคุณฝนเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากแม่บ้านมาลังยอฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกค่ะน้ำฝนมองแม่บ้านด้วยความตกใจและสงสัยเรื่องสำคัญอะไรที่แม่บ้านอยากจะพูดกับเธอในเวลากลางดึกแบบนี้กลางดึกในห้องน้ำฝนแม่บ้านมาลัยยืนอยู่หน้าประตูสายตาเต็มไปด้วยความกังวลน้ำฝนรีบลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปเปิดประตูป้ามาลัยมีอะไรคะน้ำฝนถามด้วยเสียงแผ่วเบามาลัยมองซ้ายมองขวาก่อนพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรนฉันต้องบอกคุณก่อนที่อะไรจะแย่ไปกว่านี้น้ำฝนเชิญมาลัยเข้ามาในห้องและปิดประตูมาลัยนั่งลงบนเก้าอี้พร้อมถอนหายใจยาวคุณฝนระวังตัวไว้เถอะค่ะบ้านหลังนี้ไม่เหมือนที่คุณคิดคำพูดนั้นทำให้น้ำฝนรู้สึกเหมือนหัดว่าใจหล่นวูบหมายความว่ายังไงมาลัยก้มหน้าสายตาเต็มไปด้วยความลังเลก่อนจะตัดสินใจพูดออกมาฉันเคยเห็นคุณศักดิ์ทำอะไรบางอย่างกับคนที่เคยมาอยู่บ้านนี้คนที่เคยอยู่น้ำฝนทวนคำด้วยความสงสัยข้าผู้หญิงคนก่อนหน้าคุณเธอเป็นพนักงานบริษัทที่มาทำงานใกล้ชิดกับคุณศักดิ์แต่สุดท้ายเธอก็หายตัวไปน้ำฝนหน้าซีดเธอไม่อยากจะเชื่อว่าคำพูดของมาลัยจะเป็นความจริงแต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยที่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆคุณแน่ใจหรือคะน้ำฝนถามแน่ใจค่ะแต่ฉันไม่มีหลักฐานคุณหญิงก็เหมือนจะรู้เรื่องนี้แต่เธอปิดเงียบเพราะไม่อยากให้ชื่อเสียงของครอบครัวเสียหายน้ำฝนนิ่งเงียบเธอรู้ว่าข้อมูลนี้อาจเปลี่ยนทุกอย่างที่เธอคิดเกี่ยวกับบ้านหลังนี้แต่เธอก็ยังไม่อยากด่วนสรุปขอบคุณที่บอกนะคะฉันจะระวังตัวน้ำฝนพูดพร้อมกับจับมือมาลัยแน่นมาลัยพยักหน้าและลุกขึ้นถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือเรียกฉันได้ตลอดนะคะเช้าวันถัดมาน้ำฝนตัดสินใจใช้เวลาช่วงเช้าเพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอดีตของครอบครัวนี้เธอจำได้ว่ามีกล่องเอกสารอีกกล่องที่เธอยังไม่ได้จัดการในห้องทำงานของคุณศักดิ์เธอใช้ข้ออ้างว่าจะเข้าไปช่วยจัดเอกสารอีกครั้งและเมื่อไปถึงเธอพยายามค้นหาหลักฐานที่เชื่อมโยงกับคำพูดของมาลัยในที่สุดเธอพบแฟ้มเอกสารที่เกี่ยวกับการเงินและการจ่ายเงินแปลกๆชื่อบัญชีผู้รับเงินดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่มีตัวตนจริงน้ำฝนจดข้อมูลเหล่านั้นใส่มุดบันทึกของเธอตอนเย็น
ธนูกลับมาจากทำงานน้ำฝนพยายามพูดคุยปกติแต่ในใจเธอเริ่มเต็มไปด้วยคำถามเธอตัดสินใจเล่าเรื่องบางส่วนให้ธนูฟังธนูฉันรู้สึกว่าในบ้านนี้มีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติค่ะธนูขมวดคิ้วหมายความว่ายังไงน้ำฝนลังเลแต่สุดท้ายก็บอกเขาเกี่ยวกับกล่องเอกสารและคำพูดของมาลัยธนูฟังอย่างตั้งใจแต่สีหน้าของเขาเริ่มแสดงความไม่สบายใจฝนคุณไม่ควรยุ่งกับเรื่องนี้แต่ฉันเป็นคนในบ้านนี้ฉันต้องรู้ว่าฉันกำลังเผชิญกับอะไรธนูถอนหายใจผมเข้าใจแต่ผมไม่อยากให้คุณตกอยู่ในอันตรายช่วงกลางคืนน้ำฝนนอนไม่หลับอีกครั้งเธอพยายามเรียบเรียงความคิดและข้อมูลทั้งหมดที่เธอมีเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นนอกห้องน้ำฝนรีบลุกขึ้นไปดูเธอเปิดประตูแง้มเล็กน้อยและเห็นเงาของใครบางคนเดินผ่านไปน้ำฝนปิดประตูและกลับมานั่งที่เตียงเธอรู้ว่าความลับของบ้านนี้กำลังจะถูกเปิดเผยทีละน้อยแต่เธอไม่รู้ว่าต้องเตรียมใจรับมือกับอะไรในอนาคตตอนที่ 4.1ร่องรอยแห่งเงามืดเช้าวันใหม่ในบ้านหลังใหญ่น้ำฝนตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหนักอึ้งในหัวใจหลังจากเรื่องเมื่อคืนที่ได้ยินเสียงฝีเท้าลึกลับและข้อมูลจากมาลัยเธอเริ่มรู้สึกว่าบ้านนี้มีอะไรบางอย่างที่ไม่ปลอดภัยฝนจะแวะไปที่ตลาดนัดอยากซื้อของสดมาทำกับข้าวมื้อเย็นหน่อยน้ำฝนบอกธนูในช่วงอาหารเช้าธนูพยักหน้าคุณจะไปเองหรือให้คนขับรถไปส่งไหมไม่เป็นไรค่ะฝนอยากเดินดูของเองมากกว่าธนูยิ้มอ่อนโยนก่อนจะออกไปทำงานเหมือนทุกวันแต่ในใจน้ำฝนกลับไม่ได้รู้สึกสงบเลยที่ตลาดสดน้ำฝนเดินเลือกซื้อของอย่างระมัดระวังเธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อแค่ซื้อของแต่เพื่อใช้เวลาสำรวจและหาคนที่อาจรู้เรื่องอดีตของครอบครัวธนูในขณะที่เธอกำลังเลือกซื้อผักที่ร้านของป้าคนหนึ่งป้าเจ้าของร้านก็มองน้ำฝนอย่างสนใจหนูเป็นสะใภ้บ้านใหญ่ใช่ไหมป้าถามด้วยน้ำเสียงแปลกๆน้ำฝนชะงันก่อนพยักหน้าค่ะทำไมเหรอคะป้าสายหัวเล็กน้อยคนที่เข้าไปอยู่บ้านนั้นไม่ค่อยมีใครอยู่ได้ยืดยาวนักหรอกจะคำพูดนั้นทำให้น้ำฝนขนลุกเธอพยายามถามต่อป้าหมายถึงอะไรคะป้าก้มหน้าเหมือนไม่อยากพูดต่อแต่สุดท้ายก็กล่าวเสียงเบาบ้านนั้นเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่คนที่เคยอยู่ก่อนหนูเคยมาเล่าให้ป้าฟังแต่สุดท้ายก็หายไปน้ำฝนพยายามถามชื่อหรือรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ป้ากลับเงียบและทำท่าทางเหมือนไม่อยากพูดอีกช่วงบ่ายเมื่อกลับถึงบ้านน้ำฝนยังคงคิดเรื่องที่ป้าพูดเธอตัดสินใจใช้เวลาช่วงที่บ้านเงียบค้นหาในห้องเก็บของเล็กๆที่อยู่ชั้นล่างในนั้นมีของเก่าหลายชิ้นที่ไม่ได้ถูกแต่ต้องมานานหนึ่งในนั้นคือกล่องไม้เก่าๆที่ถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจน้ำฝนพยายามเปิดดูแต่ไม่สำเร็จเธอจึงเก็บกล่องนั้นไว้ในตู้เสื้อผ้าของตัวเองเพื่อค้นหาวิธีเปิดในภายหลังเสียงที่ไม่น่าไว้ใจในช่วงเย็นขณะที่น้ำฝนกำลังเตรียมอาหารในครัวเสียงโทรศัพท์ในบ้านก็ดังขึ้นเธอรีบไปรับสายน้ำฝนใช่ไหมเสียงชายปริศนาปลายสายเอ่ยน้ำฝนรู้สึกใจหายค่ะคุณเป็นใครคะเธอถามด้วยความระวังตัวไว้ผมอยากเตือนคุณว่าอย่าไว้ใจใครในบ้านนั้นโดยเฉพาะคนที่คุณคิดว่าเป็นที่พึ่งได้ก่อนที่น้ำฝนจะถามต่อสายก็ตัดไปเสียยงหัวใจเธอเต้นแรงเธอไม่แน่ใจว่าคำพูดนั้นหมายถึงใครกันแน่ช่วงค่ำหลังจาก็ทุกคนในบ้านกลับมาพร้อมกันน้ำฝนพยายามเก็บความสงสัยไว้ในใจแต่เธออดสังเกตไม่ได้ว่าแม่ยายดูมีท่าทางแปลกไปฝนจะวันนี้ไปไหนมาบ้างแม่ยายถามระหว่างมื้ออาหารไปตลาดค่ะน้ำฝนตอบเรียบๆแต่ในใจเธอกลับรู้สึกว่าแม่ยายกำลังจะผิดอะไรบางอย่างแม่ยายยิ้มจางๆแต่สายตากลับเฉียบคมแล้วได้เจอใครพูดอะไรแปลกๆหรือเปล่าน้ำฝนสะดุ้งเล็กน้อยเธอพยายามตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งที่สุดไม่มีนะคะแค่ซื้อของแล้วก็กลับคืนนั้นน้ำฝนกลับมาที่ห้องและหยิบกล่องไม้ไอ้ออกมาดูอีกครั้งเธอตัดสินใจจะหากุญแจให้ได้ไม่ว่ามันจะซ่อนอยู่ที่ไหนแต่ในขณะที่เธอกำลังคิดเสียงงอฝีเท้าที่เคยได้ยินเมื่อคืนก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้กว่าเดิมน้ำฝนรีบปิดไฟในห้องและเงี่ยหูฟังเธอแน่ใจแล้วว่านิยงนั้นไม่ได้มาจากใครที่อยู่ในบ้านหรือถ้าใช่มันอาจเป็นใครสักคนที่มีความลับมากกว่าที่เธอคาดคิดยามค่ำคืนที่ไม่สงบเสียงฝีเท้าที่ดังใกล้ห้องนอนน้ำฝนทำให้เธอรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเธอรีบยืนขึ้นและเดินไปที่ประตูเบาๆแง้มประตูออกเล็กน้อยเพื่อมองดูว่ามีใครอยู่ข้างนอกสิ่งที่เห็นคือเงาดำของใครบางคนที่ยืนอยู่ปลายโถงทางเดินร่างนั้นหยุดอยู่หน้าห้องเก็บของน้ำฝนเฝ้ามองด้วยหัวใจที่เต้นรัวก่อนที่เงานั้นจะเคลื่อนไปยังบันไดและหายลับลงไปชั้นล่างน้ำฝนตัดสินใจที่จะไม่ตามไปทันทีเธอรีบล็อกประตูห้องของตัวเองและกลับไปที่กล่องไม้เก่าในตู้เสื้อผ้าพยายามหาวิธีเปิดกล่องไม้ที่ซ่อนความลับเมื่อมองใกล้ๆน้ำฝนสังเกตเห็นสัญลักษณ์เล็กๆที่มุมหนึ่งของงอกล่องมันเป็นรูปสลักคล้ายดอกกำบวนด้วยเส้นวงกลมเธอใช้ปลายนิ้วสัมผัสและพบว่าด้านล่างกล่องมีแผ่นไม้บางที่ดูเหมือนจะเปิดได้มันต้องเปิดได้สิน้ำฝนพึมพำก่อนจะลองงัดด้วยมีดเล็กๆที่เธอเก็บไว้ในลิ้นชักไม่นานเกินไปแผ่นไม้ด้านล่างกล่องก็หลุดออกเผยให้เห็นช่องลับที่ซ่อนกุญแจดอกเล็กไว้น้ำฝนหยิบมันขึ้นมาพร้อมความตื่นเต้นและลองใช้เปิดล็อกกล่องทันทีภายในกล่องมีสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่งวางอยู่ท่ามกลางกระดาษที่เปื่อยยุ่ยเธอหยิบสมุดนั้นขึ้นมาและเริ่มเปิดดูบันทึกจากอดีตหน้ากระดาษแรกเขียนด้วยลายมือที่ดูรีบร้อน
ถึงใครก็ตามที่พบสมุดเล่มนี้จงรู้ไว้ว่าความลับของบ้านหลังนี้อาจทำให้คุณต้องเสียใจอย่าไว้ใจใครโดยเฉพาะคนที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยน้ำฝนขมวดคิ้วลมหายใจเธอเริ่มถี่ขึ้นเมื่อพลิกหน้าต่อไปข้อความในสมุดเล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยมาเป็นสะใภ้ในบ้านนี้เธอเล่าว่าเธอถูกจับตาและควบคุมโดยแม่สามีและต้องเจอกับเหตุการณ์น่ากลัวที่ทำให้เธอแทบไม่กล้าหลับตานอนหนึ่งในหน้ากระดาษเขียนว่าพวกเขาเก็บอะไรบางอย่างไว้ในห้องเก็บของนั่นถ้าฉันหายไปจงรู้ไว้ว่ามันเกี่ยวกับสิ่งนั้นน้ำฝนรู้สึกเย็นว่าไปทั้งตัวเธอปิดสมุดบันทึกและนั่งคิดอย่างหนักความสงสัยที่เพิ่มขึ้นเช้าวันต่อมาน้ำฝนพยายามเก็บอาการปกติแม้ในใจจะเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเธอสังเกตแม่สามีและพ่อตาอย่างระวังขณะที่พวกเขานั่งคุยกันที่ห้องนั่งเล่นเมื่อคืนนี้ฝนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเหมือนมีคนเดินในบ้านค่ะน้ำฝนลองอย่างเชิงถามแม่สามีเงยหน้าขึ้นมามองดวงตานั้นดูนิ่งเรียบแต่กลับแฝงความกดดันบ้านหลังใหญ่อย่างนี้บางทีมันก็มีเสียงลมเสียงไม้กระทบกันเธอคงคิดมากไปเองพ่อตายิ้มบางๆแต่ไม่ได้พูดอะไรน้ำฝนรู้สึกถึงความผิดปกติในท่าทางของพวกเขาเมื่อธนูออกไปทำงานน้ำฝนรีบไปที่ห้องเก็บของที่เธอเห็นเงาปริศนาคืนก่อนเธอพยายามเปิดประตูแต่พบว่ามันถูกล็อกอย่างแน่นหนาต้องมีทางเข้าสิเธอคิดในใจน้ำฝนเดินสำรวจรอบๆห้องและพอบอกว่ามีช่องเล็กๆที่เชื่อมไปยังใต้พื้นบ้านเธอแน่ใจว่ามันต้องเป็นทางลับที่นำไปยังห้องนั้นแต่เสียงฝีเท้าของแม่สามีที่กำลังเดินมาใกล้ทำให้เธอต้องหยุดการสำรวจและรีบกลับไปที่ห้องตัวเองในใจเธอเต็มไปด้วยคำถามบ้านหลังนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่น้ำฝนตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกอึดอัดในอกความสงสัยและความกลัวที่เธอเก็บไว้ตั้งแต่คืนก่อนทำให้เธอแทบไม่ได้นอนเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแม่สามีกำลังพูดคุยกับคนสวนด้วยสีหน้าที่ดูจริงจังกว่าปกติเขากำลังวางแผนอะไรอยู่กันแน่น้ำฝนพึมพำกับตัวเองเธอตัดสินใจเดินลงไปข้างล่างพยายามทำตัวให้ดูเหมือนปกติที่สุดขณะผ่านห้องนั่งเล่นเธอเห็นแม่สามีมองมาด้วยสายตาเย็นชาวันนี้ฝนอย่าลืมช่วยแม่จัดของที่ห้องเก็บของนะมีของเก่าที่ต้องคัดแยกออกไปเสียงแม่สามีดังขึ้นน้ำฝนพยักหน้ารับโดยไม่กล้าปฏิเสธเมื่อถึงเวลาที่แม่สามีเรียกน้ำฝนเดินตามไปยังห้องเก็บของที่เมื่อคืนเธอเคยเห็นเงาปริศนาแม่สามีเปิดประตูด้วยกุญแจดอกหนึ่งและผลักมันให้เปิดกว้างห้องเก็บของเต็มไปด้วยฝุ่นและขอองค์เก่าเรียงรายอยู่บนชั้นวางแต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาน้ำฝนคือกล่องไม้เก่าหลายใบที่วางเรียงกันอย่างระมัดระวังในมุมหนึ่งของห้องช่วยแม่คัดของในกล่องนี้ออกมาหน่อยและไม่ต้องถามว่ามันคืออะไรแค่ทำตามที่แม่บอกเสียงแม่สามีดังขึ้นพร้อมกับสายตาที่จับจ้องน้ำฝนได้แต่พยักหน้าเมื่อแม่สามีเดินออกจากห้องน้ำฝนรีบสำรวจกล่องที่ถูกกำชับให้คัดเธอเปิดกล่องหนึ่งออกพบผ้าเก่าที่มีคราบเลือดแห้งติดอยู่และอีกกล่องมีเครื่องประดับที่ดูเหมือนของโบราณสิ่งที่สะดุดตาเธอที่สุดคือจดหมายเก่าฉบับหนึ่งที่อยู่ใต้ผ้าน้ำฝนรีบหยิบขึ้นมาอ่านข้อความจดหมายฉบับนั้นเขียนด้วยลายมือที่สั่นเทาใครก็ตามที่ได้รับข้อความนี้ขอให้รู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่ที่ที่คุณจะอยู่อย่างปลอดภัยความลับที่ถูกซ่อนไว้ในห้องใต้ดินจะทำให้ทุกอย่างพังพินาศฉันพยายามจะหนีแต่ไม่มีใครหนีไปได้น้ำฝนรู้สึกหัวใจเต้นรัวเธอพยายามอ่านต่อแต่เสียงฝีเท้าของแม่สามีที่เดินกลับมาทำให้เธอต้องรีบเก็บทุกอย่างเข้าที่เหมือนเดิมแกดูอะไรอยู่แม่สามีถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาเปล่าค่ะฝนแค่จัดของตามที่แม่บอกน้ำฝนพยายามรักษาสีหน้าให้เป็นปกติคืนนั้นน้ำฝนพยายามรวบรวมความกล้าเธอตัดสินใจไปหาคุณป้าเมียนแม่บ้านคนเก่าที่เธอเคยเห็นแอบกระซิบกระซาบกับคนสวนป้าเมียนป้ามีอะไรจะบอกฝนไหมเกี่ยวกับบ้านหลังนี้น้ำฝนถามด้วยน้ำเสียงจริงจังป้าเมียนหันมามองซ้ายมองขวาก่อนจะดึงน้ำฝนเข้าไปในครัวหนูถ้าหนูอยากรู้อะไรอย่าถามดังไปพวกเขาได้ยินทุกอย่างน้ำฝนขมวดคิ้วแต่พยักหน้าเป็นสัญญาณให้ป้าเมียนพูดต่อบ้านหลังนี้มันไม่ปกติตั้งแต่คนก่อนที่เคยอยู่พวกเขาไม่มีใครรอดไปได้เลยและห้องเก็บของนั้นมันเป็นแค่ทางเข้าสู่บางอย่างที่แย่กว่านั้นป้าเมียนพูดเสียงสั่งนอนน้ำฝนฟังแล้วรู้สึกหนาวไปทั้งตัวแล้วป้ารู้ไหมว่ามันคืออะไรป้าเมียนสายหน้าป้าก็แค่ได้ยินจากคนก่อนหน้าที่อยู่มาก่อนป้าเขาบอกว่าอย่าเปิดประตูที่เชื่อมไปใต้ดินเด็ดขาดเมื่อกลับมาที่ห้องตัวเองน้ำฝนไม่อาจละความสงสัยได้เธอรู้ว่าจดหมายและคำพูดของป้าเมียนชี้ไปที่บางสิ่งที่น่ากลัวฉันต้องหาความจริงเธอบอกตัวเองน้ำฝนตัดสินใจว่าจะหาทางเข้าไปในห้องใต้ดินที่แม่สามีและพ่อตาพยายามปิดบังให้ได้ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรคืนนั้นน้ำฝนนั่งอยู่บนเตียงในห้องนอนสายตาของเธอจ้องมองไปยังตู้เสื้อผ้าเก่าๆที่ตั้งอยู่ตรงมุมห้องหลังจากที่ได้รับคำเตือนจากป้าเมียนและค้นพบจดหมายลึกลับในห้องเก็บของเธอไม่อาจหยุดคิดถึงความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ได้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเธอพึมพำกับตัวเองขณะที่เธอกำลังครุ่นคิดเสียงแปลกๆดังมาจากชั้นล่างเป็นเสียงเหมือนของหนักลากไปตามพื้นน้ำฝนเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจเสียงนั้นดังมาจากทิศทางของห้องเก็บของที่แม่สามีพาเธอไปในตอนกลางวันน้ำฝนตัดสินใจลุกจากเตียงเธอเดินไปเปิดประตูห้องอย่างระมัดระวังและแอบย่องลงไปยังชั้นล่างทุกอย่างเงียบสงัดมี
เพียงแสงจากโคมไฟที่ส่องสว่างเพียงบางมุมของบ้านเมื่อเธอเดินนอไปถึงห้องเก็บของประตูห้องถูกปิดสนิทแต่เธอสังเกตเห็นเงาของใครบางคนเคลื่อนไหวอยู่ภายในน้ำฝนยืนหายใจลึกพยายามสะกดเสียงฝีเท้าของตัวเองเธอก้มลงมองผ่านช่องเล็กๆใต้ประตูเธอเห็นพ่อตาของเธอยืนอยู่ตรงกลางห้องเขากำลังเปิดกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่งที่เธอจำได้ว่าเป็นกล่องที่เธอเคยเปิดดูในตอนกลางวันพ่อตาหยิบอะไรบางอย่างออกมาจากกล่องมันดูเหมือนกุญแจสีเงินอันเล็กๆถึงเวลาแล้วพ่อตาพูดพึมพำกับตัวเองน้ำฝนรีบหลบเมื่อพ่อตาหันมาทางประตูเธอพยายามกลั้นหายใจขณะที่เขาเดินออกมาจากห้องเก็บของมือของเขากำกุญแจเอาไว้แน่นหลังจากที่แน่ใจว่าพ่อตาเดินลับไปแล้วน้ำฝนก็รีบเข้าไปในห้องเก็บของทันทีเธอสำรวจทุกอย่างละเอียดอีกครั้งและในที่สุดเธอก็พบว่าพื้นห้องมุมหนึ่งมีรอยต่อของประตูลับอยู่เธอพยายามดึงหรือเปิดมันแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถเปิดออกได้เธอจึงแน่ใจว่ากุญแจในมือพ่อตาคือสิ่งที่สามารถไขประตูนี้ได้ในขณะที่น้ำฝนกำลังยืนมองประตูลับอย่างช่างใจเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัดงอเธอสะดุ้งและรีบหันกลับไปทันทีเธอพบแม่สามียืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าขอองค์อีกฝ่ายเย็นชาจนทำให้เธอขนลุกเธอคิดจะทำอะไรแม่สามีถามเสียงเรียบฝนแค่สงสัยว่าห้องนี้มีอะไรน้ำฝนตอบพร้อมกับพยายามรักษาความสงบแม่สามียิ้มเย็นอย่าคิดว่าการแต่งงานกับลูกชายของฉันจะทำให้เธอมีสิทธิ์รู้ทุกเรื่องในบ้านหลังนี้เธอก้าวเข้ามาใกล้น้ำฝนสิ่งที่อยู่ใต้ดินนั้นมันไม่ได้มีไว้สำหรับคนอย่างเธอแม่สามีจ้องตาน้ำฝนอย่างแน่วแน่จำไว้นะน้ำฝนถ้าเธอยังดื้อรั้นเข้าไปยุ่งกับเรื่องที่ไม่ควรเธออาจจะต้องเสียใจไปทั้งชีวิตน้ำฝนมองอีกฝ่ายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงแต่เธอก็พยักหน้าตอบรับเพื่อไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลงแม่สามีเดินจากไปทิ้งให้เธอยืนอยู่ในห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับและความลึกลับที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยน้ำฝนกำมือแน่นเธอรู้ว่าเธอต้องหาทางเข้าถึงห้องใต้ดินให้ได้ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรตอนที่5ความลับที่เปิดเผยบางส่วนเช้าวันใหม่ที่แสนอึดอัดเช้าวันรุ่งขึ้นน้ำฝนตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งในใจคืนที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่แม่สามีเตือนเธอให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับความลับในบ้านยังคงวงเวียนในหัวเธอรู้ว่าเธอไม่อาจมองข้ามสิ่งที่พบเจอได้เมื่อเธอลงมาจากห้องนอนกลิ่นอาหารเช้าอบอวลในอากาศแต่บรรยากาศที่โต๊ะอาหารกลับไม่ต่างจากเดิมเลยความเย็นชาและแววตาที่เต็มไปด้วยคำถามจากแม่สามียังคงกดดันเธอเมื่อคืนหลับสบายดีไหมลูกป้านวลคนรับใช้คนสนิทถามพลางยิ้มอบอุ่นน้ำฝนพยักหน้ารับแต่ไม่ไรด้อพูดอะไรขณะที่ทุกคนกำลังรับประทานอาหารพ่อตาเดินเข้ามาในห้องด้วยท่าทีสบายๆแต่แววตาของเขากลับจ้องมองน้ำฝนอย่างผิดปกติมีอะไรหรือคะคุณพ่อน้ำฝนถามขึ้นเมื่อสังเกตเห็นสายตาของเขาพ่อตายิ้มก่อนตอบกลับเมื่อคืนเธอลงไปเดินเล่นที่ไหนหรือเปล่าพ่อคิดว่าพ่อเห็นเงาของเธอแวบหนึ่งน้ำฝนสะดุ้งเล็กน้อยแต่พยายามเก็บอาการเปล่าค่ะฝนอยู่ในห้องตลอดพ่อตามองเธอด้วยรอยยิ้มที่ไม่อาจคาดเดาได้แต่ไม่ได้ซักไซ้อะไรเพิ่มเติมหลังอาหารเช้าน้ำฝนพยายามมองหาวิธีที่จะสืบหาความจริงเกี่ยวกับห้องใต้ดินอีกครั้งเธอตัดสินใจออกไปเดินเล่นในสวนเพื่อสงบจิตใจขณะที่เธอเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ในสวนเธอสังเกตเห็นเศษกระดาษเล็กๆที่ตกอยู่ใต้ต้นมะม่วงน้ำฝนหยิบกระดาษขึ้นมามันเป็นข้อความที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆถ้าอยากรู้ความจริงเจอกันที่โรงเรือนตอนบ่าย2เธอรู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัวพร้อมกันใครกันที่ต้องการพบเธอและทำไมต้องบอกให้ไปที่โรงเรือนตอนบ่าย2น้ำฝนเดินตรงไปยังโรงเรือนตามที่ข้อความบอกไว้โรงเรือนเป็นอาคารเก่าๆที่ใช้เก็บเครื่องมือทำสวนเธอผลักประตูเข้าไปภายในกลิ่นอับชื้นและแสงสลัวๆทำให้บรรยากาศดูน่ากลัวคุณน้ำฝนใช่ไหมคะเสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมมืดน้ำฝนสะดุ้งเล็กน้อยก่อนมองไปยังที่มาของเสียงเธอพบว่าคนที่พูดคือป้าเมียนหญิงสูงวัยที่เป็นคนใช้ในบ้านป้าเมียนป้าเป็นคนเขียนจดหมายหรือคะป้าเมียนพยักหน้าใช่ค่ะป้าเห็นว่าคุณเหมือนอยากรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับบ้านนี้ใช่ไหมน้ำฝนพยักหน้าช้าๆค่ะฝนรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับห้องใต้ดินฝนต้องการรู้ว่าที่นี่มีอะไรซ่อนอยู่ป้าเมียนถอนหายใจบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความลับค่ะคุณหนูแต่สิ่งที่ป้าจะบอกมันอาจทำให้คุณหนูกลัวมากกว่าเดิมป้าเมียนเล่าเรื่องราวบางส่วนให้ฟังเกี่ยวกับอดีตของครอบครัวสามีว่าพ่อตาของเธอเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์บางอย่างที่น่ากลัวและห้องใต้ดินอาจเป็นสถานที่ที่ซ่อนหลักฐานสำคัญบางอย่างไว้คุณหนูต้องระวังตัวนะคะทุกคนในบ้านนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นป้าเมียนเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจังน้ำฝนรู้สึกหนาวเยือกในใจเธอตัดสินใจแล้วว่าเธอต้องหาทางเปิดเผยความลับของห้องใต้ดินให้ได้ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรก็ตามแผนการใหม่ของน้ำฝนหลังจากที่ได้ยินคำเตือนจากป้าเมียนน้ำฝนกลับไปยังห้องนอนด้วยหัวใจที่เต้นระส่ำเธอนั่งลงบนเตียงกัดริมฝีปากแน่นพลางคิดถึงคำพูดขอองค์ป้าเมียนทุกคนในบ้านนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นน้ำฝนพยายามรวบรวมสติและวางแผนเธอรู้ว่าไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้ในตอนนี้สิ่งที่เธอต้องทำคือการค้นหาความจริงด้วยตัวเองคืนนั้นน้ำฝนเตรียมไฟฉายและกุญแจเก่าที่เธอเจอในห้องเก็บของเธ
อตัดสินใจว่าจะลงไปยังห้องใต้ดินอีกครั้งไม่ว่ามันจะอันตรายแค่ไหนก็ตามน้ำฝนรอจนกระทั่งทุกคนในบ้านหลับสนิทเธอแอบออกจากห้องนอนเดินไปตามทางเดินมืดๆในบ้านเสียงไม้กระดานลั่นเบาๆใต้ฝ่าเท้าของเธอทำให้เธอหยุดชะงักทุกครั้งเมื่อมาถึงหน้าประตูห้องใต้ดินเธอหยุดอยู่ครู่หนึ่งสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะหยิบกุญแจออกมาใส่ในช่องล็อกที่ประตูเธอบิดมันช้าๆและประตูก็เปิดออกพร้อมเสียงดังแกรกน้ำฝนค่อยๆเดินลงบันไดไปในห้องใต้ดินความมืดมิดรอบตัวทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมองจากทุกทิศทางเธอเปิดไฟฉายส่องไปข้างหน้าและภาพที่ปรากฏทำให้เธอหยุดนิ่งห้องใต้ดินเต็มไปด้วยกล่องไม้เก่าๆและตู้เหล็กที่ถูกล็อกไว้นอกจากนี้ยังมีรูปภาพเก่าของครอบครัวที่ถูกแขวนไว้บนผนังสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดสายตาของน้ำฝนคือโต๊ะทำงานเก่าๆที่มีเอกสารกระจัดกระจายอยู่น้ำฝนเดินเข้าไปใกล้โต๊ะและเริ่มเปิดเอกสารดูเธอพบจดหมายเก่าๆฉบับหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นจดหมายจากบุคคลที่เคยทำงานให้กับพ่อตาของเธอเนื้อหาในจดหมายทำให้น้ำฝนขนลุกท่านครับผมไม่อาจทำสิ่งที่ท่านสั่งได้อีกต่อไปสิ่งที่ท่านให้ผมทำมันผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรงถ้าผมเปิดเผยเรื่องนี้ผมรู้ว่าท่านจะไม่ปล่อยผมไปแต่ผมทนต่อความรู้สึกผิดนี้ไม่ไหวแล้วน้ำฝนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนเธอไม่อาจเข้าใจได้ว่าพ่อตาของเธอเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดศีลธรรมอะไรในขณะที่น้ำฝนกำลังตั้งสติเสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลังเธอหันไปและพบว่ามีใครบางคนยืนอยู่ในเงามืดทำอะไรอยู่ในนี้เสียงเข้มดังขึ้นมันคือเสียงของพ่อตาน้ำฝนตัวแข็งด้วยความตกใจเธอพยายามซ่อนจดหมายไว้ข้างหลังแต่สายตาของพ่อตากลับมองตรงมาที่มือของเธออะไรอยู่ในมือนั่นเขาเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความกดดันน้ำฝนไม่ตอบแต่ถอยหลังช้าๆหวังจะหาทางหนีแต่พ่อตากลับเดินเข้าใกล้เธอมากขึ้นฉันถามว่าอะไรอยู่ในมือเสียงเขาดังกว่าเดิมน้ำฝนรู้ว่าถ้าเธอยอมอยู่ตรงนั้นต่อเธออาจไม่รอดออกไปจากห้องนี้เธอหันหลังวิ่งขึ้นบันไดทันทีโดยไม่สนใจเสียงเรียกจากพ่อตากลับมานี่เดี๋ยวนี้น้ำฝนวิ่งกลับไปยังห้องนอนของตัวเองรีบล็อกประตูอย่างรวดเร็วก่อนจะทิ้งตัวลงกับพื้นมือของเธอสั่นเทิมขณะที่จดหมายยังคงกำแน่นอยู่ในมือเธอรู้ว่าเธอไม่มีทางหนีจากความจริงนี้ได้อีกต่อไปหลังจากเหตุการณ์ในห้องใต้ดินน้ำฝนนอนไม่หลับทั้งคืนใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามและความกังวลเธอรู้ดีว่าการพบเจอจดหมายฉบับนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญและการะที่พ่อตามาจับได้ยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงเช้าวันต่อมาน้ำฝนลงมาจากห้องนอนด้วยใบหน้าซีดเซียวเธอพบกับแม่สามีที่กำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ในห้องอาหารน้ำฝนเมื่อคืนนอนหลับศพหายไหมแม่สามีถามด้วยน้ำเสียงที่ดูปกติแต่สายตากลับจ้องมองเหมือนกำลังจับผิดน้ำฝนฝืนยิ้มบางๆสบายดีค่ะงั้นก็ดีแล้วพ่อเธอบอกว่าเมื่อคืนเหมือนมีคนไปยุ่งวุ่นวายในห้องใต้ดินเธอรู้เรื่องนี้ไหมคำถามที่ดูเหมือนไม่มีพิษสงกลับทำให้น้ำฝนรู้สึกเหมือนถูกดักน้ำฝนพยายามสงบสติอารมณ์ไม่ทราบค่ะฝนไม่ได้ลงไปแถวนั้นเลยแม่สามีจ้องมองน้ำฝนอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นดีแล้วอย่ายุ่งกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเธอเข้าใจไหมน้ำฝนได้แต่ก้มศีรษะตอบรับแม้ในใจจะเต็มไปด้วยความกังวลเมื่อสบโอกาสน้ำฝนแอบไปหาป้าเมียนในห้องครัวเธอเล่าเรื่องจดหมายและการเผชิญหน้ากับพ่อตาเมื่อคืนให้ฟังป้าเมียนป้ารู้ไหมว่าพ่อตาเคยทำอะไรไว้น้ำฝนถามด้วยเสียงสั่นๆป้าเมียนมีสีหน้าเคร่งเครียดเธอลังเลเล็กน้อยก่อนจะพูดคุณน้ำฝนถ้าป้าจะบอกคุณจะกล้าเผชิญหน้ากับความจริงไหมน้ำฝนพยักหน้าแม้ในใจจะหวาดกลัวแต่เธอก็ต้องการความจริงค่ะป้าบอกมาเถอะป้าเมียนถอนหายใจยาวก่อนจะเล่าด้วยเสียงเบาหลายปีก่อนมีคนงานหลายคนในบ้านนี้หายตัวไปไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ป้าสงสัยว่ามันเกี่ยวกับคุณพ่อสามีคุณเพราะทุกครั้งที่มีปัญหาเขามักจะเก็บตัวในห้องใต้ดินนั้นคำพูดของป้าเมียนทำให้น้ำฝนขนลุกเธอเริ่มเชื่อว่าพ่อตาของเธออาจจะมีความลับดำมืดที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนอื่นคืนนั้นน้ำฝนพยายามหลีกเลี่ยงการพบหน้าพ่อตาแต่เหมือนโชคไม่เข้าข้างเธอขณะที่เธอกำลังเดินไปยังห้องนอนเธอพบพ่อตายืนอยู่ที่ปลายทางเดินเธอมีอะไรจะบอกฉันไหมน้ำฝนพ่อตาถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาน้ำฝนพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้แสดงความกลัวไม่มีค่ะพ่อตายิ้มมุมปากดีงั้นจำไว้ว่าอย่าล้ำเส้นของฉันไม่อย่างนั้นเธอจะเสียใจคำขู่ของพ่อตาทำให้น้ำฝนรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรงที่เธอไม่อาจหนีออกไปได้ในคืนนั้นเองน้ำฝนฝันถึงภาพแปลกประหลาดเธอเห็นตัวเองอยู่ในห้องใต้ดินอีกครั้งแต่ครั้งนี้กลับมีเสียงร้องอขอความช่วยเหลือดังมาจากกล่องไม้ใบหนึ่งน้ำฝนพยายามเปิดกล่องนั้นแต่ทันใดนั้นก็มีมือปริศนายื่นออกมาจากความมืดคว้าข้อมือเธอแน่นน้ำฝนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเธอหายใจหอบหนักพลางคิดว่าฝันนั้นอาจจะมีในบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความลับของบ้านหลังนี้เช้าตรู่ในวันถัดมาน้ำฝนตื่นขึ้นมาด้วยความเหนื่อยล้าจากฝันร้ายเธอแทบไม่อยากลุกออกจากเตียงแต่เสียงเคาะประตูจากแม่สามีกลับบังคับให้เธอต้องรีบแต่งตัววันนี้ฉันมีแขกสำคัญเธอต้องช่วยฉันดูแลให้เรียบร้อย
แม่สามีพูดโดยไม่ให้โอกาสน้ำฝนปฏิเสธน้ำฝนพยักหน้ารับอย่างเสียไม่ได้ในขณะที่ลึกๆเธอรู้สึกไม่สบายใจแขกคนสำคัญที่แม่สามีพูดถึงอาจเกี่ยวข้องกับความลับที่เธอกำลังตามหาเมื่อแขกมาถึงน้ำฝนสังเกตเห็นว่าชายวัยกลางคนในชุดสูทเรียบหรูพูดคุยกับแม่สามีด้วยท่าทีเคร่งเครียดเธอพยายามทำตัวให้เงียบที่สุดแต่หูของเธอก็เงี่ยฟังบทสนทนาอย่างตั้งใจเรื่องนี้ต้องจัดการให้เรียบร้อยชายคนนั้นพูดเสียงต่ำถ้าความจริงหลุดรอดออกไปจะกระทบกับทุกคนในบ้านนี้แม่สามีพยักหน้าสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีฉันจะไม่ปล่อยให้ใครมาขุดคุยเรื่องนี้ได้หรอกน้ำฝนพยายามซ่อนตัวไม่ให้ถูกมองเห็นใจของเธอเต้นรัวเธอมั่นใจว่าคำพูดเหล่านี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องใต้ดินหลังจากแขกกลับไปน้ำฝนรีบหาป้าเมียนเพื่อถามถึงเหตุการณ์ที่เธอได้ยินแต่ครั้งนี้ป้าเมียนกลับมีสีหน้ากังวลมากกว่าเดิมคุณน้ำฝนป้าอยากให้คุณเลิกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ป้าเมียนเตือนอันตรายเกินไปถ้าคุณยังรักตัวเองอย่าตามหาอะไรอีกเลยคำพูดของป้าเมียนยิ่งทำให้น้ำฝนสงสัยเธอรู้ว่าป้ารู้มากกว่าที่พูดแต่ดูเหมือนป้าจะถูกบังคับให้เงียบคืนนั้นน้ำฝนตัดสินใจอีกครั้งที่จะกลับไปที่ห้องใต้ดินแม้ในใจจะหวาดกลัวแต่เธอเชื่อว่านี่คือหนทางเดียวที่จะหาคำตอบได้เมื่อเธอเปิดประตูห้องใต้ดินอีกครั้งกลิ่นอับและความมืดทำให้เธอขนลุกน้ำฝนเปิดไฟฉายในมือและเดินลึกเข้าไปด้านในขณะที่หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอกน้ำฝนพบกล่องไม้ใบเดิมที่เธอเห็นในฝันเมื่อคืนแต่คราวนี้มันไม่ได้ถูกล็อกไว้เหมือนก่อนเธอเปิดฝากล่องอย่างระมัดระวังและในนั้นมีเพียงจดหมายเก่าๆที่ดูเหมือนจะเขียนด้วยลายมือที่รีบร้อนจดหมายบอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยอยู่ในบ้านนี้เธอถูกบังคับให้แต่งงานกับเจ้าของบ้านคนก่อนและสุดท้ายเธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยน้ำฝนอ่านจดหมายด้วยมือที่สั่นเทาความรู้สึกหนักอึ้งถาโถมเข้ามาในใจของเธอทันใดนั้นน้ำฝนได้ยินเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาเธอรีบดับไฟฉายและซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่งของห้องแต่เธอรู้ดีว่าใครบางคนกำลังตามหาเธอเสียงฝีเท้าหยุดอยู่ตรงหน้ากล่องไม้เสียงหัวเราะเบาๆที่น้ำฝนจำได้ว่าเป็นของพ่อตาทำให้เธอแทบกลั้นหายใจคิดว่าจะหนีจากความจริงได้งั้นหรือพ่อตาพูดออกมาเหมือนกับกำลังคุยกับใครบางคนน้ำฝนรู้ว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตรายและเธอจะต้องหาทางออกจากสถานการณ์นี้ก่อนที่จะสายเกินไปตอนที่6เงามืดในห้องใต้ดินน้ำฝนยืนตัวแข็งทื่อในมุมมืดของห้องใต้ดินเสียงฝีเท้าหนักๆของพ่อตาที่หยุดอยู่ตรงหน้ากล่องไม้ทำให้เธอแทบกลั้นหายใจในมือของเขามีไฟฉายที่ฉายลำแสงไปรอบๆห้องใครอยู่ที่นี่เสียงของเขาเย็นชาและเต็มไปด้วยความสงสัยน้ำฝนพยายามซ่อนตัวในเงามืดอย่างแนบเนียนแต่ลมหายใจของเธอก็ยังคงดังพอที่จะทำให้เขาหันมามองรอบๆพ่อตาก้มลงไปหยิบจดหมายในกล่องไม้เขาหัวเราะเบาๆด้วยน้ำเสียงแฝงไปด้วยความพึงพอใจคิดว่าจดหมายพวกนี้จะช่วยอะไรได้งั้นเหรอคนที่พยายามเปิดโปงความลับในบ้านนี้ไม่ยอมมีใครรอดไปได้น้ำฝนรู้ว่าต้องรีบออกไปก่อนที่เขาจะจับได้เธอค่อยๆย่องไปทางประตูแต่ทันใดนั้นเท้าของเธอก็ไปสะดุดกับกองเศษไม้เล็กๆบนพื้นเสียงกรอบกรัดทำให้พ่อตาหันขวับมาทันทีนั่นใครเขาตะโกนลั่นพร้อมยกไฟฉายส่องไปรอบห้องน้ำฝนตัดสินใจวิ่งออกจากมุมมอที่ซ่อนอยู่พ่อตาพยายามวิ่งไล่ตามแต่เธอใช้ความคล่องตัวหลบหลีกไปทางบันไดเล็กๆที่นำขึ้นไปยังประตูทางออกกลับมานี่เสียงของเขาดังไล่หลังแต่โชคดีที่น้ำฝนสามารถผลักประตูเปิดและวิ่งออกไปสู่ความปลอดภัยได้เมื่อกลับถึงห้องนอนน้ำฝนรีบล็อกประตูและพิงกำแพงหัวใจเตะค้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอกเธอพยายามรวบรวมสติแต่ภาพพ่อตาในห้องใต้ดินยังคงติดตาจดหมายพวกนั้นหมายถึงอะไรทำไมพ่อตาถึงดูเหมือนจะปกป้องมันขนาดนั้นน้ำฝนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแต่ไม่รู้จะโทรหาใครสามีของเธอก็ไม่ใช่คนที่เธอไว้ใจได้ในตอนนี้เธอคิดถึงป้าเมียนขึ้นมาเพราะดูเหมือนว่าป้าจะเป็นคนเดียวที่พอจะมีคำตอบเช้าวันรุ่งขึ้นน้ำฝนแอบไปหาป้าเมียนในห้องครัดว่าขณะที่คนอื่นยังไม่ตื่นป้าเมียนจดหมายพวกนั้นมันเกี่ยวกับอะไรน้ำฝนถามเสียงเบาแต่หนักแน่นป้าเมียนชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะถอนหายใจคุณน้ำฝนถ้าคุณยังอยากอยู่ในบ้านนี้ต่อไปคุณควรหยุดถามเรื่องที่ไม่ควรรู้แต่ป้าก็รู้ว่าฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะได้คำตอบน้ำฝนตอบกลับด้วยความแน่วแน่ป้าเมียนมองไปรอบๆก่อนจะกระซิบจดหมายพวกนั้นเกี่ยวข้องกับความลับของคนในบ้านนี้ความลับที่ไม่ควรมีใครขุดขึ้นมาอีกความลับอะไรคะป้าน้ำฝนถามต่ออดีตที่คนในบ้านนี้พยายามลบล้างและมันอันตรายกว่าที่คุณคิดน้ำฝนตัดสินใจว่าจะไม่ถอยแม้ว่าความจริงอาจทำให้เธอต้องเสี่ยงชีวิตก็ตามเธอรู้ว่าการไขความลับนี้จะเป็นกุญแจที่จะช่วยให้เธอหลุดพ้นจากความอึดอัดในบ้านหลังนี้และอาจช่วยให้เธอปกป้องตัวเองจากพระอาตาและแม่สามีที่เธอไม่สามารถไว้ใจได้อีกต่อไปสิ่งเดียวที่เธอมั่นใจในตอนนี้คือเธอจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรก็ตาม
หลังจากพูดคุยกับป้าเมียนน้ำฝนเริ่มรู้สึกว่าความลับในบ้านนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องธรรมดาแต่เป็นบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอดีตที่มืดมนเธอรอจนถึงค่ำเพื่อจะกลับไปยังห้องใต้ดินอีกครั้งแม้หัวใจจะสั่นไหวแต่ความอยากรู้ผลักดันให้เธอต้องเสี่ยงเธอถือไฟฉายเล็กๆและหยิบกุญแจสำรองที่เคยเห็นในลิ้นชักของห้องครัวอย่างเงียบเชียบเมื่อลงไปถึงชั้นล่างเธอพบว่าห้องใต้ดินถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนาแต่กุญแจที่เธอแอบหยิบมากลับเปิดประตูได้เมื่อเข้ามาในห้องใต้ดินอีกครั้งกลิ่นอับและความมืดยังทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจเธอค่อยๆส่องไฟไปรอบๆและสังเกตเห็นว่าใกล้กล่องไม้เก่ามีกล่องเหล็กอีกใบที่ถูกซ่อนไว้ใต้ผ้าเก่าน้ำฝนเปิดกล่องเหล็กออกภายในมีจดหมายเก่าๆและเอกสารบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นสัญญาหรืออัตราสารที่เกี่ยวข้องกับที่ดินเธออ่านมันอย่างระมัดระวังและพบว่ามันเป็นหลักฐานการซื้อขายที่ดินในนามของแม่สามีแต่ผู้ลงชื่อแท้จริงกลับเป็นพ่อตานี่มันอะไรกันเธอพึมพำพลางเปิดจดหมายอีกฉบับในจดหมายนั้นมีข้อความที่เขียนด้วยลายมือรีบเร่งเหมือนคนหวาดกลัวฉันไม่อาจเก็บเรื่องนี้ไว้ได้อีกต่อไปหากเรื่องการเสียชีวิตของเธอถูกเปิดเผยครอบครัวนี้จะไม่มีที่ยืนในสังคมอีกฉันต้องการให้ทุกอย่างถูกลืมไปตลอดการน้ำฝนเริ่มสั่นเทาข้อความนี้บ่งบอกถึงการปิดบังบางอย่างที่ร้ายแรงเกินคาดขณะที่เธอกำลังอ่านจดหมายเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพียงเสียงเดินเบาๆแต่เป็นเสียงคนวิ่งลงบันไดน้ำฝนรีบปิดกล่องเหล็กและหาที่ซ่อนแต่ไม่ทันได้ซ่อนตัวพ่อตาก็เปิดประตูพรวดเข้ามาแกมาทำอะไรที่นี่อีกเสียงของเขาดังและแฝงความโกรธจัดดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงน้ำฝนพยายามจะปฏิเสธแต่สายตาที่จ้องมองกล่องเหล็กเปิดอยู่ทำให้เธอรู้ว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้พ่อตายื่นมือมาหมายจะดึงเธอออกไปจากห้องแต่เธอเบี่ยงตัวหนีและตัดสินใจพูดออกไปอย่างเด็ดขาดฉันรู้แล้วว่าพวกคุณกำลังปิดบังอะไรบางอย่างความลับนี้จะต้องถูกเปิดเผยคำพูดของน้ำฝนทำให้พ่อตาชะงักไปชั่วขณะก่อนที่สีหน้าของเขาจะแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธเกรี้ยวเขาเดินเข้ามาหาเธอใกล้ขึ้นแกคิดว่าคนอย่างแกจะทำอะไรได้ที่นี่คือบ้านของฉันกฎทุกอย่างเป็นของฉันในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดเสียงของใครบางคนดังขึ้นจากด้านหลังหยุดเดี๋ยวนี้ทั้งน้ำฝนและพ่อตาหันไปมองอย่างตกใจสามีของเธอยืนอยู่ตรงประตูพรอ้อมกับสีหน้าตกตะลึงที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นพ่อกำลังทำอะไรอยู่ทำไมต้องทำร้ายฝนด้วยน้ำฝนมองสามีด้วยความหวังว่าเขาจะปกป้องเธอแต่เธอก็ไม่แน่ใจว่าคำพูดของเขานั้นจริงใจหรือไม่พ่อตาหันไปมองลูกชายด้วยความโกรธที่ถูกขัดจังหวะแกไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นอย่ามายุ่งความเงียบที่ตามมาทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียดน้ำฝนรู้ว่านี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่เธอจะหาทางออกจากสถานการณ์นี้ได้และเธอจะต้องตัดสินใจว่าจะเชื่อใจสามีหรือไม่ในช่วงเวลาที่เปราะบางนี้น้ำฝนเงยหน้ามองสามีด้วยสายตาสั่นไหวเธออยากจะเชื่อใจเขาแต่สิ่งที่เธอเจอมาทำให้ไม่สามารถวางใจใครได้อีกคุณมาที่นี่ได้ยังไงน้ำฝนถามเสียงบ้าแต่ในน้ำเสียงเต็มไปด้วยความระแวดระวังผมได้ยินเสียงจากข้างล่างเลยลงมาดูแล้วเห็นว่าพ่อทำอะไรไม่เหมาะสมกับคุณสามีตอบพลางเดินเข้ามาใกล้เขาหันไปหาพ่อตาด้วยสีหน้าตึงเครียดพ่อจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงพ่อตามองลูกชายด้วยสายตาเต็มไปด้วยความกดดันแต่เขาไม่ได้ตอบคำถามน้ำฝนรีบพูดแทรกขึ้นคุณรู้เรื่องนี้หรือเปล่าเรื่องความลับในบ้านนี้เรื่องจดหมายพวกนั้นสามีชะงักไปชั่วขณะเหมือนถูกตั้งคำถามที่เขาเองยังไม่แน่ใจจะตอบอย่างไรดีผมไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรจดหมายอะไรน้ำฝนหยิบจดหมายจากกล่องเหล็กขึ้นมาเธอยื่นมันให้สามีดูนี่คือสิ่งที่ฉันเจอในห้องใต้ดินนี้มันเกี่ยวข้องกับอดีตที่บ้านหลังนี้พยายามปิดบังสามีอ่านจดหมายอย่างรวดเร็วสีหน้าของเขาเปลี่ยนจากความสงสัยเป็นตกตะลึงก่อนจะเงยหน้ามองพ่อตานี่มันอะไรกันพ่อกำลังปิดบังอะไรอยู่พ่อตาเดินเข้ามาหยิบจดหมายจากมือของลูกชายและฉีกมันเอาออกต่อหน้าทุกคนพวกแกไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องของฉันเรื่องพวกนี้มันจบไปนานแล้วพ่อครับมันไม่ได้จบมันกำลังย้อนกลับมาเล่นงานเราดูสิว่ามันทำให้ครอบครัวเรากลายเป็นแบบไหนสามีพล่งออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่อาจสะกดกลั้นได้อีกต่อไปน้ำฝนมองดูการโต้เถียงของสองพ่อลูกแต่ในใจกลับหนักอึ้งเธอพยายามเชื่อมโยงข้อมูลในหัวว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไรและทำไมพ่อตาถึงพยายามปกปิดเรื่องนี้อย่างสุดชีวิตพ่อตาเดินเข้ามาหาน้ำฝนแกอยากรู้มากใช่ไหมเรื่องที่แกขุดคุ้ยมันไม่ได้นำพาอะไรดีๆมาให้เลยมีแต่จะทำให้ทุกคนเดือดร้อนน้ำฝนเงยหน้ามองเขาอย่างกล้าหาญเพราะฉันอยากรู้ความจริงที่คุณพยายามซ่อนมันเอาไว้และมันกำลังทำร้ายคนในครอบครัวของคุณเองท่ามกลางความตึงเครียดเสียงเบาๆดังมาจากด้านหลังพวกคุณควรหยุดทะเลาะกันแล้วฟังฉันบ้างธนูเอ่ยด้วยเสียงที่สั่นเครือแม่ของผมใช่ไหมป้าเมียนพยักหน้าน้ำฝนหันไปมองธนูด้วยความตกใจเธอไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนแม่ของคุณเป็นคนอ่อนโยนแต่ก็กลายเป็นเหยื่อของความรุนแรงในบ้านหลังนี้เธอพยายามปกป้องลูกๆแต่สุดท้ายก็ถูกกดดันจนทนไม่ไหวป้าเมียนกล่าวน้ำเสียงของเธอสั่นเครือ
ธนูกำหมัดแน่นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความเสียใจทำไมพ่อถึงไม่เคยบอกเรื่องนี้เลยทำไมต้องปิดบังผมพ่อตาตอบด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวเพราะมันไม่มีประโยชน์ที่จะเล่าเรื่องในอดีตมันจบไปแล้วน้ำฝนเอ่ยแทรกขอตอนที่ 7ความลับในห้องใต้ดินหลังจากเหตุการณ์ในห้องใต้ดินเมื่อคืนน้ำฝนและธนูแทบไม่ได้นอนทั้งคู่ใช้เวลานั่งคุยกันในห้องจนเช้าน้ำฝนยังคงหวาดกลัวกับคำพูดของป้าเมียนส่วนธนูก็พยายามหาทางคลี่คลายปริศนาเหล่านั้นฝนผมว่ามันต้องมีอะไรที่เรายังไม่รู้ธนูกล่าวขณะนั่งเท้าคางมองออกไปนอกหน้าต่างน้ำฝนพยักหน้าเบาๆแต่ถ้ามันเป็นความจริงที่เราคิดจะค้นหาอาจมีคนไม่พอใจพ่อของคุณเขาดูไม่อยากให้เรารู้เรื่องนี้เลยธนูดึงจดหมายเก่าที่พวกเขาพบขึ้นมาอีกครั้งเขาอ่านเนื้อความในจดหมายอย่างตั้งใจจดหมายพวกนี้พูดถึงความทุกข์ของผู้หญิงหลายคนแต่ละคนบอกว่าถูกบังคับให้ปิดปากเงียบน้ำฝนเอื้อมมือมาจับจดหมายแผ่นหนึ่งแล้วถ้าผู้หญิงเหล่านั้นไม่ใช่แค่เหยื่อของอำนาจในบ้านนี้แต่ยังถูกปิดปากเพราะพวกเธอรู้บางอย่างที่ไม่ควรรู้หลักคำพูดของน้ำฝนทำให้ธนูหยุดคิดเขาจ้องมาองจดหมายด้วยสายตาที่มุ่งมั่นเราต้องกลับไปดูที่ห้องใต้ดินอีกครั้งเมื่อธนูและน้ำฝนเดินออกจากห้องพ่อตากลับยืนอยู่ตรงทางเดินสีหน้าของเขาเข้มขรึมดวงตาคมกริบจับจ้องมายังทั้งสองจะไปไหนเสียงของพ่อตาเข้มและหนักแน่นอผมแค่จะไปดูอะไรที่ห้องใต้ดินอีกครั้งธนูตอบตรงไปตรงมาพ่อตาขมวดคิ้วไม่มีอะไรที่แกต้องดูแลว่าทุกอย่างที่นั่นมันจบไปนานแล้วอย่าขุดคุ้ยสิ่งที่ควรปล่อยให้มันเป็นอดีตน้ำฝนพยายามพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่สิ่งที่อยู่ในจดหมายพวกนั้นมันบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติในบ้านนี้เราแค่อยากรู้ความจริงค่ะพ่อตาถอนหายใจลึกก่อนพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาความจริงไม่ได้ทำให้ใครดีขึ้นมีแต่จะทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลงจำไว้หลังจากพ่อตาเดินจากไปน้ำฝนมองธนูด้วยสีหน้ากังวลคุณคิดว่าเราควรหยุดไหมผมหยุดไม่ได้แล้วธนูตอบเสียงหนักแน่นนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องในอดีตแต่มันยังส่งผลถึงปัจจุบันถ้าพ่อของผมทำเรื่องเลวร้ายจริงผมต้องรู้น้ำฝนพยักหน้าแม้จะหวาดกลัวแต่เธอก็ตัดสินใจที่จะอยู่เคียงข้างสามีเมื่อทั้งสองกลับไปถึงห้องใต้ดินพวกเขาพบว่าประตูถูกล็อกไว้ด้วยแม่กุญแจอันใหม่พ่อคงทำแบบนี้ธนูกล่าวพลางกัดฟันแน่นน้ำฝนมองรอบๆอย่างสงสัยก่อนจะเหลือบเห็นป้าเมียนเดินมาใกล้ๆป้าเมียนมองทั้งสองด้วยสีหน้าเครียดแต่ก็ตัดสินใจหยิบกุญแจอีกดอกออกมาจากกระเป๋าเสื้อฉันช่วยพวกคุณได้แค่นี้ป้าเมียนกล่าวเบาๆก่อนจะเดินจากไปธนูและน้ำฝนมหน้ากันก่อนที่ธนูจะไขประตูและเปิดเข้าไปอีกครั้งในห้องใต้ดินทั้งสองเริ่มค้นหาสิ่งที่อาจเชื่อมโยงกับจดหมายพวกนั้นและในที่สุดธนูก็พบกล่องไม้เก่าๆซ่อนอยู่ใต้กองผ้าฝุ่นหนาเขาเปิดกล่องออกมาและสิ่งที่เห็นคือภาพถ่ายครอบครัวภาพของแม่เขายืนเคียงข้างพ่อตาในวันที่ทั้งสองยังหนุ่มม่อมสาวใบหน้าของแม่เต็มไปด้วยรอยแต่มีบางอย่างในสายตาที่ดูเศร้าหมองนี่มันอะไรน้ำฝนกระซิบธนูหยิบภาพถ่ายออกมาและใต้ภาพนั้นมีเอกสารบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นบันทึกส่วนตัวของแม่เขาเรากำลังจะรู้ความจริงแล้วธนูพูดด้วยเสียงหนักแน่นแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวว่าความจริงนั้นอาจจะเลวร้ายเกินกว่าที่เขาคิดธนูเปิดบันทึกเล่มนั้นอย่างระมัดระวังหน้ากระดาษเหลืองอกรอบเต็มไปด้วยลายมือของผู้หญิงที่เขาจำได้ว่าเป็นของแม่นี่เป็นบันทึกของแม่คุณน้ำฝนถามด้วยความแปลกใจธนูพยักหน้าสายตาของเขามองไปยังข้อความในหน้าแรกบันทึกของผู้หญิงที่ถูกลืมวันที่15กันยายนปีนั้นฉันรู้สึกเหมือนเป็นนักโทษในบ้านหลังนี้แม้ว่าฉันจะได้แต่งงานกับผู้ชายที่ฉันคิดว่ารักฉันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นเรื่องที่เกินจินตนาการพ่อของลูกหรือสามีของฉันเองกลับเป็นคนที่ฉันต้องหวาดระแวงที่สุดน้ำฝนขมวดคิ้วนี่หมายความว่ายังไงแม่ของคุณก็เคยถูกพ่อของคุณคุกคามเหมือนกันเหรอธนูเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงเรียบดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นแต่ผมไม่เคยรู้เลยเขาพลิกไปยังหน้าต่อไปในบันทึกพูดถึงเหตุการณ์ที่แม่ของเขาต้องหลบซ่อนจากสายตาของพ่อตาและการที่เธอพยายามมาปกป้องลูกชายของเธอจากความอันตรายฉันรู้ว่าฉันทำอะไรไม่ได้มากแต่ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องธนูเขาต้องไม่รู้ถึงเรื่องราวในบ้านนี้เพราะมันจะทำให้เขาเจ็บปวดฉันหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะออกไปจากที่นี่ได้ธนูนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนด้วยเสียงเคร่งครึมแม่ผมเคยคิดจะหนีไปจากที่นี่แต่เธอไม่เคยทำได้น้ำฝนจับมือของธนูแน่นเธอสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่ธนูพยายามเก็บซ่อนบางทีเรื่องนี้อาจเชื่อมโยงกับความลับในบ้านนี้น้ำฝนกล่าวเบาๆเราอาจจะต้องหาคำตอบให้แม่ของคุณด้วยทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางเดินด้านนอกธนูรีบปิดกล่องและบันทึกก่อนจะหาที่ซ่อนน้ำฝนรีบช่วยเขาเลื่อนโต๊ะไม้เก่าๆมาบังกล่องไว้ประตูห้องใต้ดินเปิดออกอย่างแรงและคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือพ่อตาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่ามายุ่งกับที่นี่เสียงของพ่อตาดังสะท้อนธนูยืนขึ้นตรงหน้าพ่อตาพ่อกำลังปิดบังอะไรไว้แม่เคยกลัวพ่อใช่ไหมแล้วทำไมพ่อถึงทำแบบนั้นกับแม่พ่อตาอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะออกมาเบา
แกไม่มีสิทธิ์มาถามฉันเรื่องนี้ธนูทุกอย่างที่ฉันทำก็เพื่อครอบครัวของเราครอบครัวหรือเพื่อผลประโยชน์ของพ่อเองธนูย้อนเสียงกล้าวพ่อตานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาแกไม่เข้าใจว่าความลับของบ้านนี้มันใหญ่แค่ไหนถ้าแกยังดื้อด้านแบบนี้แกอาจจะต้องเสียใจเขาเดินออกจากห้องโดยไม่พูดอะไรอีกปล่อยให้ธนูและน้ำฝนยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบงันหลังจากพ่อตาออกไปธนูหยิบบันทึกของแม่ขึ้นมาอีกครั้งเราต้องอ่านมันให้จบและหาวิธีเปิดเผยความจริงให้ได้น้ำฝนพยักหน้าไม่ว่าเรื่องราวจะเลวร้ายแค่ไหนฉันจะอยู่เคียงข้างคุณสายตาของทั้งสองเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นแม้จะรู้ว่าหนทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยอันตรายก็ตามหลังจากเหตุการณ์ในห้องใต้ดินน้ำฝนและธนูพากันกลับมาที่ห้องนอนความเงียบเข้าปกคลุมระหว่างทั้งสองธนูนั่งบนเตียงก้มหน้าลงด้วยความรู้สึกหนักอึ้งขณะที่น้ำฝนยืนพิงประตูมองเขาด้วยสายตาเป็นห่วงธนูน้ำฝนเรียกชื่อเขาเสียงเบาพลางเดินเข้ามาใกล้คุณโอเคไหมธนูเงยหน้าขึ้นสายตาเขาดูเหนื่อยล้าแต่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกซับซ้อนผมไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่แม่ผมต้องเผชิญมันจะเลวร้ายขนาดนี้ผมรู้สึกเหมือนเป็นลูกทีน่ะแย่ผมไม่เคยรู้เลยว่าเธอทุกข์ทรมานแค่ไหนน้ำฝนนั่งลงข้างๆเขาวางมือบนไหล่ของเขาอย่างแผ่วเบาคุณไม่ใช่ลูกที่แย่ธนูคุณเองก็เป็นเหยื่อของบ้านหลังนี้เหมือนกันแม่ของคุณปกป้องคุณเพราะเธอรักคุณมากธนูหันมามองน้ำฝนดวงตาของเขาสั่นไหวแต่ผมกลับพาคุณเข้ามาในบ้านหลังนี้ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยน้ำฝนยิ้มบางๆฉันเลือกที่จะมาเองฉันเชื่อว่าคุณจะปกป้องฉันได้และฉันก็จะช่วยคุณเหมือนกันเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันธนูนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะเอื้อมมือมาจับมือของน้ำฝนผมไม่รู้ว่าถ้าไม่มีคุณผมจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงน้ำฝนรู้สึกถึงความอบอุ่นจากมือของเขาใจเธอเต้นแรงขึ้นเล็กน้อยเธอไม่เคยเห็นธนูในมุมที่อ่อนแอเช่นนี้มาก่อนและนั่นทำให้เธอรู้สึกใกล้ชิดเขามากขึ้นฉันอยู่ตรงนี้เสมอค่ะน้ำฝนกระซิบเบาๆธนูจ้องมองเธอดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้เขาค่อยๆดึงน้ำฝนเข้ามากอดขอบคุณนะน้ำฝนที่อยู่เคียงข้างผมน้ำฝนซบลงที่อกของธนูอ้อมกอดของเขาแน่นพอที่จะทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยน้ำฝนสัมผัสได้ถึงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นอยู่ข้างในมันเป็นจังหวะที่ทำให้เธอรู้สึกสงบเราไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับเรื่องนี้คนเดียวน้ำฝนพูดคุณมีฉันและฉันก็มีคุณธนูพยักหน้าใช่เราจะต่อสู้ไปด้วยกันท่ามกลางความมืดมิดของคืนน้ำฝนและธนูเริ่มรู้สึกถึงแสงแห่งความหวังที่กำลังจะมาถึงแม้ความลับของบ้านหลังนี้ยังคงรอการเปิดเผยแต่พวกเขาก็มีสายใยของกันและกันที่จะช่วยประคองพวกเขาให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคอ้อมกอดในคืนนั้นไม่ใช่แค่การปลอบโยนแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างคนสองคนที่พร้อมจะฝ่าฟันทุกอย่างไปด้วยกันเช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดเล็ดลอดผ่านม่านหน้าต่างน้ำฝนลืมตาขึ้นมาในอ้อมแขนของธนูเขานอนอยู่ข้างๆเธอด้วยใบหน้าที่ดูสงบเป็นครั้งแรกหลังจากก็หลายวันที่ผ่านมาซึ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียดน้ำฝนนั่งขึ้นอย่างเงียบเพื่อไม่รบกวนเขาแต่ในใจยังคงครุ่นคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนคำพูดของธนูเกี่ยวกับความลับของครอบครัวเขายังคงดังก้องในหัวเมื่อออกจากห้องน้ำฝนพบกับแม่สามนี่ที่ยืนอยู่ตรงระเบียงทางเดินสายตาของเธอยังคงแข็งกร้าวเหมือนเดิมเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่แม่สามีถามเสียงเย็นชาทำไมฉันถึงได้ยินเสียงคนเดินในห้องใต้ดินน้ำฝนพยายามสงบสติอารมณ์ฉันกับธนูแค่ไปหาของบางอย่างไม่มีอะไรผิดปกติค่ะแม่สามีหรี่ตาลงเธอกำลังโกหกฉันรู้ว่าเธอเจออะไรบางอย่างน้ำฝนสบตากับเธออย่างไม่เกรงกลัวบางทีสิ่งที่ฉันเจออาจเป็นความจริงที่ทุกคนในบ้านนี้พยายามซ่อนเอาไว้รวมถึงตัวคุณด้วยคำพูดของน้ำฝนทำให้แม่สามีชะงักไปแต่เธอก็รีบปรับสีหน้าให้กลับมาเฉยชาเธอไม่รู้หรอกว่ากำลังเล่นกับอะไรและมันอาจจะทำให้เธอต้องเสียใจไปทั้งชีวิตหลังจากที่แม่สามีเดินจากไปน้ำฝนก็รู้สึกได้ถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นเธอรู้ว่าเธอกำลังเข้าใกล้ความจริงบางอย่างที่ครอบครัวนี้พยายามปกปิดแต่เธอก็ไม่สามารถหยุดได้ในตอนนี้ธนูเดินเข้ามาหาเธอในจังหวะณเขาดูเหมือนจะได้ยินทุกอย่างแม่พูดอะไรกับคุณหรือเปล่าธนูถามน้ำฝนสายหน้าเธอแค่พยายามเตือนฉันแต่ฉันคิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อคลี่คลายเรื่ององค์นี้ธนูพยักหน้าถ้าเราจะทำแบบนั้นเราต้องระวังตัวมากขึ้นทุกคนในบ้านนี้อาจจะไม่ใช่คนที่เราคิดว่าพวกเขาเป็นน้ำฝนจับมือของเขาฉันพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่างขอแค่คุณอยู่ข้างฉันธนูยิ้มบางๆผมจะอยู่ข้างคุณเสมอทั้งสองเริ่มวางแผนที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านนี้แม้จะรู้ว่าความลับที่ซ่อนอยู่อาจเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลตอนที่8สายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเช้าวันถัดมาธนูพาน้ำฝนออกจากบ้านชั่วคราวโดยอ้างว่าอยากให้เธอได้พักผ่อนจากบรรยากาศกดดันในบ้านเขาขับรถพาเธอไปที่บ้านพักตากอากาศซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองระหว่างทางน้ำฝนมองออกไปนอกหน้าต่างเธอรู้สึกโล่งใจขึ้นเมื่อได้ออกจากบ้านหลังนั้นแม้เพียงชั่วคราวแต่ลึกๆในใจก็ยังคงกังวลกับสิ่งที่เธอและธนูต้องเผชิญคุณดูเครียดนะธ
ธนูพูดขึ้นขณะที่มือข้างหนึ่งจับพวงมาลัยอีกข้างเอื้อมมาจับมือของน้ำฝนหันไปมองเขาฉันแค่กังวลว่าถ้าเราค้นพบความจริงทุกอย่างจะเปลี่ยนไปฉันกลัวว่าคุณจะเป็นคนที่ต้องเจ็บปวดธนูหัวเราะเบาๆแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจคุณอย่ากังวลไปเลยน้ำฝนสิ่งเดียวที่ผมต้องการคือให้เราสองคนผ่านมันไปด้วยกันต่อให้มันจะยากแค่ไหนผมก็พร้อมจะสู้ไปกับคุณน้ำฝนยิ้มบางๆความอบอุ่นจากคำพูดของธนูช่วยให้เธอคลายความกังวลลงเมื่อมาถึงบ้านพักตากอากาศน้ำฝนประหลาดใจที่มันดูเรียบง่ายแต่น่าอยู่ตัวบ้านสร้างจากไม้ทั้งหลังมีระเบียงกว้างที่สามารถมองเห็นวิวภูเขาและลำธารใสที่อยู่ไม่ไกลที่นี่เงียบสงบดีนะคะน้ำฝนพูดขณะเดินสำรวจไปรอบๆใช่ผมชอบมาที่นี่เวลาต้องการคิดอะไรเงียบๆธนูตอบก่อนจะเดินตามน้ำฝนไปผมคิดว่าที่นี่จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นทั้งสองใช้เวลาช่วงบ่ายไปกับการพูดคุยเรื่องราวในอดีตและความฝันของพวกเขาธนูเล่าให้ฟังว่าเขาเคยอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆแต่ชีวิตที่ถูกบังคับให้กลับมาดูแลกิจการครอบครัวทำให้เขาต้องละทิ้งความฝันนั้นน้ำฝนฟังอย่างตั้งใจถ้าอย่างนั้นเรามาทำความฝันนั้นให้เป็นจริงกันดีไหมธนูยิ้มมองเธอถ้าคุณอยู่ข้างผมเชื่อว่าเราทำได้แน่ในคืนนั้นทั้งคู่ขึ้นไปนั่งที่ระเบียงใต้แสงดาวธนูยื่นมือไปจับมือน้ำฝนดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่นน้ำฝนผมรู้ว่าตอนนี้เรายังมีปัญหาอีกมากที่ต้องเผชิญแต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมจะไม่ปล่อยมือจากคุณไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามน้ำฝนรู้สึกถึงน้ำตาที่คลอเบ้าตาเธอพยักหน้าพร้อมยิ้มบางๆฉันก็เหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรเราจะผ่านมันไปด้วยกันทั้งสองสัญญากันใต้แสงดาวเสียงลำธารไหลเอื่อยเป็นพยานให้กับคำมั่นสัญญาของพวก.เขาแม้ว่าความจริงที่รออยู่ข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความซับซ้อนแต่ทั้งธนูและน้ำฝนต่างเชื่อมั่นว่าความรักของพวกเขาจะช่วยให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้รุ่งเช้าของวันที่เงียบสงบน้ำฝนตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกสดชื่นเธอเดินออกไปที่ระเบียงเห็นธนูนั่งอยู่ที่ม้านั่งไม้พร้อมแก้วกาแฟในมือเขาหันมามองและส่งยิ้มอบอุ่นให้ตื่นแล้วหรือเขาถามผมชงกาแฟไว้ให้คุณบนโต๊ะนะครับน้ำฝนเดินมานั่งข้างๆเขารับกาแฟจากมือเขาแล้วจิบเบาๆที่นี่สงบจริงๆนะคะเหมือนโลกอีกใบเลยใช่ผมอยากให้คุณได้พักจากทุกอย่างบ้างธนูพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่ผมรู้ว่าเราคงหลีกเลี่ยงปัญหาที่บ้านไม่ได้ตลอดไปหรอกก่อนน้ำฝนพยักหน้าสายตาเธอเหม่อมองไปที่ทิวเขาฉันก็รู้ค่ะแต่ฉันอยากให้เราพร้อมก่อนที่จะกลับไปเผชิญหน้ากับความจริงในช่วงสายขณะที่ธนูออกไปซื้อของที่ตลาดน้ำฝนอยู่บ้านตามลำพังเธอได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากโต๊ะใกล้โซฟาเบอร์ที่แสดงบนหน้าจอเป็นเบอร์แปลกที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรับสายสวัสดีค่ะใครคะปลายสายเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะมีเสียงผู้ชายที่ฟังดูอึกทึกพูดขึ้นคุณน้ำฝนใช่ไหมน้ำฝนขมวดคิ้วค่ะคุณเป็นใครอย่าสนใจเลยว่าผมเป็นใครแต่ผมอยากบอกว่าคุณควรระวังตัวให้ดีเสียงปลายสายฟังดูเจตนาเตือนแต่ก็ดูน่ากลัวไปพร้อมกันเพราะสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันอาจทำให้ชีวิตคุณไม่รอดภัยน้ำฝนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่วิ่งผ่านกระดูกเธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากคุณหมายความว่ายังไงแต่ปลายสายวางไปก่อนที่เธอจะได้คำตอบน้ำฝนยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งใจเต้นรัวๆด้วยความหวาดหวั่นเมื่อธนูกลับมาที่บ้านน้ำฝนรีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟังธนูฟังด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นใครบางคนรู้เรื่องของเราหรือบางทีอาจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังพยายามค้นหาน้ำฝนขมวดคิ้วหมายความว่ายังไงคะคุณคิดว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับคุณพ่อของคุณหรือเปล่าธนูพยักหน้าอาจจะใช่พ่อของผมไม่ใช่คนที่จะเชื่อใจใครง่ายๆเขามีความลับมากมายที่แม้แต่ผมก็ยังไม่รู้ทั้งหมดน้ำฝนเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวของธนูลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าที่เธอเคยคิดเธอวางมือบนแขนของเขาเราต้องหาคำตอบให้ได้ค่ะฉันจะอยู่ข้างคุณธนูมองเธอด้วยความซาบซึ้งผมดีใจที่มีคุณอยู่ด้วยผมสัญญาว่าจะปกป้องคุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในค่ำวันนั้นขณะทั้งคู่กำลังนั่งคุยกันที่ระเบียงพวกเขาสังเกตเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในป่าใกล้บ้านน้ำฝนชี้ให้ธนูดูคุณเห็นนั่นไหมธนูหรี่ตามองเขาเห็นเงาดำเคลื่อนไหวรวดเร็วก่อนจะหายเข้าไปในความมืดของต้นไม้ดูเหมือนจะมีคนแอบดูเราใครกันน้ำฝนกระซิบอย่างหวาดระแวงธนูลุกขึ้นยืนผมจะไปดูคุณอยู่ที่นี่อย่าไปไหนเดี๋ยวสิคุณอย่าไปคนเดียวน้ำฝนจับแขนเขาแต่ธนูสายหน้าผมต้องรู้ว่าใครกำลังตามเราคุณรอผมอยู่ที่นี่เข้าใจไหมน้ำฝนจำใจพยักหน้าขณะที่ธนูเดินหายเข้าไปในความมืดเธอได้แต่ภาวนาให้เขาปลอดภัยขณะที่หัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวธนูหายเข้าไปในป่าน้ำฝนยืนรออยู่ที่ระเบียงด้วยใจระทึกเสียงใบไม้เสียดสีดังมาจากความมืดเธอกำมือแน่นพยายามบอกตัวเองว่าเขาจะไม่เป็นอะไรผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงธนูกลับมาพร้อมสีหน้าหาเคร่งเครียดไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วแต่ผมเจออะไรบางอย่างเขายื่นกระดาษเก่าฉบับหนึ่งให้น้ำฝนรีบรับมาเปิดดูภายในเป็นลายมือหวัดๆบนกระดาษที่ดูเหมือนผ่านการเวลามาอย่างยาวนาน
ระวังความลับของครอบครัวนี้ความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ไม่อาจเก็บงำได้ตลอดไปเมื่อความโลภและความแค้นมาประกันความสูญเสียจะบังเกิดน้ำฝนอ่านจบใจหล่นวูบนี่หมายความว่ายังไงใครเป็นคนเขียนธนูสายหน้าผมเองก็ไม่รู้แต่ข้อความนี้อาจเชื่อมโยงกับบางอย่างที่พ่อของผมพยายามปกปิดมาตลอดน้ำฝนพยายามเรียบเรียงความคิดคุณคิดว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พ่อคุณทำไว้ในอดีตหรือเปล่าธนูเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบอาจเป็นไปได้ผมเคยได้ยินคนพูดว่าพ่อมีเรื่องขัดแย้งกับใครบางคนเมื่อหลายปีก่อนแต่เขาไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับมันน้ำฝนมองตาเขาแล้วคุณเคยสงสัยไหมว่ามันคือเรื่องอะไรผมสงสัยมาตลอดแต่พ่อของผมไม่ใช่คนที่จะยอมเปิดเผยความลับง่ายๆธนูตอบด้วยน้ำเสียงขมขื่นน้ำฝนวางมือบนไหล่ของธนูไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรเราจะเผชิญหน้ากับมันไปด้วยกันฉันจะไม่ทิ้งคุณธนูมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกคุณทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวขอบคุณนะน้ำฝนยิ้มอ่อนโยนฉันสัญญาว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ธนูกุมมือเธอไว้แน่นสายตาของเขามองเธอด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่าเดิมทั้งคู่รู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากำลังเปลี่ยนไปท่ามกลางความลับและปริศนาที่กำลังค่อยๆเปิดเผยขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันเสียงลมพัดแรงทำให้พอพวกเขาสังเกตเห็นเงาบางอย่างปลิวออกมาจากซอกผนังบ้านน้ำฝนรีบเดินไปหยิบมันเป็นกระดาษอีกฉบับที่ดูเหมือนจะเป็นจดหมายธนูช่วยเธอเปิดออกข้อความในนั้นสั้นแต่กระชับถ้าคุณอยากรู้ความจริงจงตามหากุญแจที่พ่อของคุณเก็บไว้น้ำฝนและธนูมองหน้ากันดวงตาของทั้งคู่เต็มไปด้วยคำถามใหม่กุญแจอะไรผมไม่แน่ใจธนูพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่ดูเหมือนว่ากุญแจนี้จะนำเราไปสู่คำตอบทุกอย่างน้ำฝนพยักหน้าถ้าอย่างนั้นเราต้องหามันให้เจอและนี่คือจุดเริ่มต้นของการค้นหาความจริงที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดหลังจากที่ทั้งสองกลับมาจากการพักผ่อนคืนนั้นน้ำฝนกับธนูไม่อาจข่มตาหลับได้ทั้งสองคนต่างครุ่นคิดถึงข้อความปริศนาในจดหมายที่2กุญแจที่พ่อคุณเก็บไว้ประโยคนี้วงเวียนอยู่ในหัวของน้ำฝนราวกับเสียงสะท้อนธนูนั่งพิงโซฟาสายตาเหม่อลอยไปยังความมืดที่ล้อมรอบบ้านผมว่าผมพอจะเดาได้ว่ากุญแจที่ว่าคืออะไรน้ำฝนหันมองเขาทันทีคุณรู้เหรอผมเคยเห็นพ่อถือกล่องไม้เก่าๆกล่องหนึ่งตอนที่ผมยังเด็กเขามักจะเก็บมันไว้ในห้องทำงานและห้ามใครแต่ต้องเด็ดขาดธนูเล่าเสียงเบาสายตาสะท้อนความทรงจำที่ยังฝังแน่นในใจกล่องนั่นยังอยู่ที่ห้องทำงานเขาไหมน้ำฝนถามผมไม่แน่ใจแต่เราน่าจะลองไปดูธนูพาน้ำฝนไปที่ห้องทำงานของพ่อเขาซึ่งอยู่ชั้นล่างสุดของบ้านห้องนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอับและฝุ่นที่หนาทึบธนูเปิดไฟแสงสว่างอ่อนๆส่องให้เห็นชั้นหนังสือเรียงรายโต๊ะทำงานไม้ขนาดใหญ่และตู้เก็บเอกสารที่ดูเหมือนจะไม่ได้เปิดมานานพ่อของคุณใช้ห้องนี้ทำงานบ่อยเหรอน้ำฝนถามขณะเดินสำรวจเมื่อก่อนใช่ครับแต่หลังจากแม่ป่วยหนักเขาก็แทบไม่เข้ามาที่นี่อีกเลยธนูเริ่มค้นหาตามชั้นหนังสือและลิ้นชักโต๊ะทำงานส่วนน้ำฝนเดินไปที่มุมหนึ่งของห้องซึ่งมีตู้ไม้เก่าๆวางอยู่ธนูฉันเจอตู้ที่ล็อกไว้ค่ะน้ำฝนเรียก็เขาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นธนูรีบเดินมาดูตู้ไม้บานเหล็กถูกล็อกด้วยกุญแจทองเหลืองเก่านี่อาจเป็นที่ซ่อนของกล่องที่ผมพูดถึงเขาว่าแต่ปัญหาคือพวกเขาไม่มีกุญแจสำหรับเปิดตู้พ่อคุณเก็บกุญแจไว้ที่ไหนหรือเปล่าน้ำฝนถามผมจำได้ว่าเขาชอบพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเสื้อสูทตัวโปรดธนูตอบหลังจากนึกอยู่ครู่หนึ่งทั้งคู่จึงออกจากห้องทำงานแล้วขึ้นไปยังห้องนอนของพ่อแม่ธนูพวกเขาค้นหาตามตู้เสื้อผ้าและพบสูทตัวนั้นซ่อนอยู่ในมุมลึกธนูควานหาจนเจอกุญแจดอกเล็กๆที่ถูกเก็บไว้อย่างดีนี่ไงเขาเอ่ยด้วยความดีใจทั้งสองกลับไปยังห้องทำงานอีกครั้งธนูใช้กุญแจไขตู้ไม้จนเปิดออกได้สำเร็จข้างในมีเพียงกล่องไม้เก่าที่ดูเรียบง่ายแต่มีร่องรอยของการเวลาธนูยกกล่องขึ้นวางบนโต๊ะทำงานน้ำฝนมองเขาด้วยความกังวลคุณพร้อมที่จะเปิดมันไหมธนูสูดหายใจลึกก่อนจะเปิดฝาออกข้างในกล่องมีเพียงกองเอกสารเก่าๆและจดหมายย่ออีกฉบับหนึ่งที่ถูกปิดผนึกไว้ธนูหยิบจดหมายนั้นขึ้นมาเปิดอ่านด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยหากใครพบจดหมายฉบับนี้แสดงว่าความลับที่ฉันซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดเผยน้ำฝนมองธนูด้วยความตกใจและอยากรู้ขณะที่เขาอ่านต่อน้ำเสียงของเขาสั่นสะท้านกับเนื้อหาที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาลตอนที่9ความจริงที่ถูกเปิดเผยธนูถือจดหมายไว้แน่นสายตาจับจ้องข้อความที่เรียงรายบนกระดาษเก่าน้ำฝนยืนอยู่ข้างๆด้วยความกระวนกระวายใจหนึ่งอยากรู้ความลับทั้งหมดแต่อีกใจก็เกรงว่ามันอาจเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่อาจยอมรับได้ในจดหมายพูดถึงอะไรบ้างน้ำฝนถามด้วยเสียงเบาธนูเงยหน้ามองเธอก่อนจะเริ่มอ่านต่อมันพูดถึงความลับในอดีตของพ่อผมและเหตุผลที่เขาต้องซ่อนกล่องนี้เนื้อหาในจดหมายบอกเล่าเรื่องราวของการร่วมมือระหว่างพ่อของธนูกับบุคคลสำคัญในอดีตที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินล้ำค่าในครอบครัวจดหมายระบุว่าทรัพย์สินดังกล่าวไม่ใช่เพียงเงินทองหรือที่ดินแต่เป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่ออำนาจและอิสรภาพของใครบางคนฉันเลือกที่จะซ่อนมันไว้เพื่อปกป้องครอบครัวจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้นหากความจริงถูกเปิดเผยคุณต้อง
ตัดสินใจด้วยตัวเองว่าควรทำเช่นไรกับสิ่งที่ฉันซ่อนอยู่ธนูหยุดอ่านพลางมองน้ำฝนนี่อาจเกี่ยวข้องกับเหตุผลที่พ่อผมเปลี่ยนไปในช่วงหลังธนูเปิดกล่องไม้เพิ่มเติมพบซองเอกสารบางฉบับที่บรรยายถึงสถานที่ลึกลับพร้อมทั้งแผนที่ที่ระบุจุดหนึ่งในพื้นที่ชนบทห่างไกลนี่มันแผนที่น้ำฝนชี้ไปที่จุดแดงเล็กๆบนแผนที่มันดูเหมือนจะเป็นที่ที่พ่อซ่อนสิ่งสำคัญไว้ธนูสันนิษฐานน้ำฝนยิ้มบางๆบางทีนี่อาจจะเป็นคำตอบของทุกอย่างทั้งสองตัดสินใจที่จะเดินทางไปยัดงอจุดที่ระบุไว้ในแผนที่แม้จะยังไม่แน่ใจว่าอะไรจะรออยู่ที่นั่นแต่พวกเขารู้ดีว่านี่คือเส้นทางเดียวที่จะนำไปสู่ความจริงคุณมั่นใจว่าจะไปจริงๆหรือคะน้ำฝนถามด้วยความเป็นห่วงธนูจับมือเธอไว้แน่นใช่เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของพ่อผมแต่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราด้วยน้ำฝนพยักหน้ารับแม้ในใจจะเต็มไปด้วยความกังวลแต่ความตั้งใจของธนูทำให้เธอพร้อมจะเดินเคียงข้างเขาในทุกสถานการณ์เมื่อทั้งสองกลับมาที่ห้องพักพวกเขาเริ่มเตรียมตัวสำหรับการเดินทางน้ำฝนรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวธนูเขาดูเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นมากขึ้นกว่าเดิมฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน้ำฝนเอ่ยธนูยิ้มอ่อนโยนก่อนจะก้มลงจูบหน้าผากเธอขอบคุณที่อยู่กับผมความมืดที่เคยปกคลุมหัวใจของทั้งคู่เริ่มเบาบางลงแม้จะยังไม่รู้ว่าความจริงที่รออยู่ข้างหน้าจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปอย่างไรรุ่งเช้าของวันใหม่ธนูและน้ำฝนพร้อมสำหรับการเดินทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนธนูนำแผนที่และจดหมายติดตัวไว้ส่วนน้ำฝนเก็บเสบียงและสิ่งจำเป็นลงกระเป๋าพร้อมหรือยังธนูถามขณะเดินไปยังรถน้ำเสียงของเขาหนักแน่นแต่แฝงด้วยความกังวลพร้อมค่ะแต่ฉันยังสงสัยว่าเรากำลังจะเจออะไรที่ปลายทางน้ำฝนตอบน้ำเสียงของเธอไม่ต่างกันนักธนูขับรถออกจากบ้านโดยมีน้ำฝนนั่งข้างๆระหว่างทางทั้งสองเงียบงันความคิดมากมายวนวงเวียนในหัวของพวกเขาแผนที่พาพวกเขาไปยังพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลถนนที่ขรุขระและทิวทัศน์ที่แปลกตาทำให้การเดินทางยิ่งเพิ่มความรู้สึกไม่แน่นอนคุณแน่ใจไหมว่าพ่อคุณจะซ่อนอะไรไว้ที่นี่น้ำฝนถามพลางมองไปนอกหน้าต่างพ่อไม่เคยพูดถึงที่นี่มาก่อนเลยแต่นี่เป็นเบาะแสเดียวที่เรามีธนูตอบพร้อมมองแผนที่ในมือไม่นานพวกเขาก็มาถึงบริเวณที่แผนที่ระบุไว้มันเป็นพื้นที่รกร้างที่มีต้นไม้สูงใหญ่ล้อมรอบบรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเพียงเสียงลมพัดน่าจะเป็นที่นี่แหละธนูพูดพลางจอดรถทั้งสองลงจากรถและเริ่มสำรวจพื้นที่ตามแผนที่จุดที่ระบุไว้คือใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งธนูเดินเข้าไปใกล้พร้อมใช้มือขุดดินเบาๆคุณคิดว่ามันจะอยู่ที่นี่จริงๆไหมน้ำฝนถามพลางยืนดูเขาธนูไม่ตอบเขาขุดลึกลงไปเรื่อยๆจนเจอหีบเหล็กขนาดเล็กที่ถูกฝังอยู่ธนูหยิบหีบนั้นขึ้นมาด้วยความระมัดระวังน้ำฝนเข้ามาใกล้ทันทีที่ธนูเปิดหีบข้างในมีเอกสารจำนวน1รูปถ่ายเก่าและกล่องกำมะหยี่สีแดงเล็กๆนี่มันอะไรน้ำฝนถามขณะหยิบรูปถ่ายขึ้นมาดูรูปถ่ายนั้นเป็นภาพของพ่อธนูในวัยหนุ่มยืนข้างชายอีกคนที่ดูคล้ายจะเป๊ะนอหุ้นส่วนธุรกิจบางอย่างธนูหยิบกล่องกำมะหยี่ขึ้นมาเปิดข้างในเป็นกุญแจทองคำเล็กๆกุญแจนี้ต้องใช้เปิดอะไรสักอย่างแน่ธนูพึมพำในขณะที่ทั้งสองกำลังง่วนอยู่กับการตรวจสอบสิ่งที่อยู่ในหีบเสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลังน้ำฝนหันไปมองแต่ไม่เห็นอะไรธนูฉันรู้สึกเหมือนมีคนอยู่แถวนี้น้ำฝนพูดเบาๆธนูหันมองไปรอเบาๆแต่ทุกอย่างยังคงเงียบสงบคุณอาจคิดไปเองก็ได้แต่ในใจของเขากลับรู้สึกไม่สบายใจทั้งสองรีบเก็บของและกลับไปที่รถโดยไม่รู้ว่ามีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องพวกเขาอยู่จากเงามืดของป่าเราได้คำตอบมากกว่าที่คิดแต่ก็ดูเหมือนจะมีคำถามเพิ่มขึ้นอีกน้ำฝนพูดขณะนั่งบนรถกุญแจจดอกนี้ต้องสำคัญมากแน่พ่ออาจตั้งใจให้เราตามหาบางสิ่งที่มากกว่านี้ธนูตอบพลางมองกุญแจในมือแม้ทั้งคู่จะก้าวมาถึงจุดสำคัญของการเดินทางแต่พวกเขาก็เริ่มตระหนักว่าความลับที่ถูกซ่อนไว้อาจมีมากกว่าที่พวกเขาคาดคิดและอันตรายที่รออยู่ข้างหน้าอาจใกล้กว่าที่พวกเขาเคยรู้ตัวการเดินทางของธนูและน้ำฝนยังคงดำเนินต่อไปแต่เงามืดของความลับที่พวกเขากำลังค้นหาก่อระบอเพิ่มความน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆหลังจากกลับจากพื้นที่รกร้างทั้งสองตัดสินใจกลับมาที่บ้านเพื่อตรวจสอบเอกสารและสิ่งของในหีบบริษัทน้ำฝนนั่งอยู่ที่โต๊ะในห้องนั่งเล่นโดยมีเอกสารที่พบในหีบกระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะแสงไฟสลัวในห้องช่วยเสริมบรรยากาศที่เต็มไปด้วยวัยความลึกลับคุณดูนี่สิมันเหมือนจะเป็นรายงานเกี่ยวกับการทำธุรกิจของพ่อคุณแต่มันดูไม่ค่อยชอบมาพากลเลยน้ำฝนพูดพลางส่งเอกสารแผ่นหนึ่งให้ธนูรับเอกสารมาอ่านสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีเมื่อเห็นตัวเลขในรายงานนี่มันทำไมรายได้ตรงนี้ถึงไม่ตรงกับที่ผมรู้มาน้ำฝนขมวดคิ้วคุณคิดว่าเขาปกปิดอะไรไว้หรือเปล่าขณะที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยกันเสียงแปลกๆดังขึ้นจากด้านนอกบ้านน้ำฝนสะดุ้งและหันไปมองทางหน้าต่างเสียงอะไรน่ะเธอถามพลางเดินไปดูแต่เห็นเพียงความมืดและเงาของต้นไม้ที่พลิ้วไหวไปตามลมอาจเป็นลมก็ได้ครับธนูตอบแต่ในใจกลับรู้สึกไม่สบายใจ
ธนูกลับมาสนใจเอกสารต่อและพบว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่ในรายงานที่ดูธรรมดาเขาพบตัวอักษรที่ถูกเขียนด้วยหมึกจางๆซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ในตอนแรกน้ำฝนดูนี่สิเหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้เขาเรียกเธอเข้ามาดูใกล้ๆน้ำฝนมองตัวอักษรด้วยความสนใจลองใช้ไฟฉายส่องดูสิมันอาจจะเป็นข้อความลับธนูหยิบไฟฉายมาและส่องลงไปบนเอกสารเมื่อแสงตกกระทบตัวอักษรเริ่มปรากฏออกมามันเป็นข้อความที่เขียนไว้ว่ากุญแจนำไปสู่ความจริงแต่จงระวังคนที่คุณไว้ใจอาจไม่ใช่คนที่ควรไว้ใจน้ำฝนตัวเย็นไปทั้งตัวข้อความนี้หมายถึงอะไรคุณคิดว่ามันพูดถึงใครผมไม่รู้แต่ถ้าพ่อเขียนไว้แบบนี้เขาคงรู้ว่าจะมีบางอย่างที่เราอาจต้องเผชิญธนูพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดหลังจากค้นพบข้อความทั้งสองพยายามวางแผนว่าจะทำอะไรต่อไปแต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยในบ้านเริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อพวกเขาพบว่าประตูหลังบ้านที่ควรจะล็อกกลับเปิดออกน้ำฝนมองหน้าธนูด้วยความหวาดระแวงคุณล็อกประตูหลังหรือเปล่าผมล็อกแล้วนะธนูตอบพลางเดินไปตรวจสอบในขณะที่เขากำลังสำรวจพื้นที่น้ำฝนรู้สึกเหมือนมีสายตาบางอย่างจ้องมองเธอจากมุมมืดของห้องเธอรีบหันไปมองแต่ไม่พบอะไรธนูกลับมาที่ห้องพร้อมสีหน้าตึงเครียดไม่มีอะไรผิดปกติแต่เราต้องระวังตัวมากกว่านี้น้ำฝนพยักหน้าข้อความนั้นเหมือนจะบอกเราว่าไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆแต่ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเราควรเชื่อใจอะไรได้บ้างในขณะที่ทั้งสองพยายามคิดหาทางออกเสียงแปลกๆกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันฟังดูเหมือนเสียงคนเดินอยู่ในบ้านทั้งคู่มองหน้ากันก่อนจะลุกขึ้นไปตรวจสอบด้วยกันแต่เมื่อพวกเขาเปิดประตูออกไปสิ่งที่พบกลับไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคาดหวังเส้นทางสู่ความจริงเริ่มพาพวกเขาเข้าสู่เงามืดที่ยากจะหลีกเลี่ยงหลังจากเสียงฝีเท้าปริศนาที่ดังขึ้นธนูและน้ำฝนรีบเดินไปตรวจสอบในห้องครัวที่เป็นต้นกำเนิดของเสียงประตูหลังบ้านยังคงเปิดอ้าเล็กน้อยล้อกับสายลมที่พัดเข้ามาแต่ในห้องนั้นว่างเปล่าไม่มีใครอยู่มีใครบางคนอยู่ในนี้น้ำฝนเอ่ยด้วยเสียงสั่นไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือสัตว์แต่เราจะอยู่เฉยไม่ได้ธนูตอบพลางหยิบไฟฉายและมีดสั้นจากลิ้นชักทั้งสองเริ่มสำรวจพื้นที่รอบบ้านอย่างระมัดระวังใต้โต๊ะในครัวน้ำฝนสังเกตเห็นเศษกระดาษแผ่นหนึ่งที่ถูกฉีกขาดมันมีลายมือที่คุ้นเคยนี่มันลายมือพ่อคุณเธอพูดพร้อมหยิบเศษกระดาษขึ้นมาข้อความบนกระดาษเขียนว่าอย่าเชื่อสิ่งที่เห็นทุกสิ่งถูกบิดเบือนน้ำฝนและธนูจ้องข้อความนั้นด้วยความงุนงงแต่ก่อนที่จะได้พูดอะไรต่อเสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างแรงจากหน้าบ้านธนูรีบเดินไปที่ประตูและเมื่อเปิดออกก็พบว่าเป็นแม่ของเขายืนอยู่ในความมืดสีหน้าของเธอเคร่งเครียดและดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงแม่มาทำอะไรที่นี่ดึกดื่นธนูถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจแม่ต้องมาบอกเรื่องนี้กับลูกก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปแม่พูดก่อนจะเดินเข้ามาในบ้านน้ำฝนยืนมองอยู่ห่างๆด้วยความสงสัยเรื่องด่วนขนาดนะนอนเลยเหรอครับแม่ธนูถามสิ่งที่พ่อของลูกทำไว้กำลังย้อนกลับมาพ่อของลูกเก็บซ่อนความลับบางอย่างที่ไม่ควรเปิดเผยและตอนนี้มันกำลังไล่ล่าพวกเราแม่พูดเสียงสั่นไล่ล่าหมายความว่ายังไงน้ำฝนถามแม่บอกได้แค่นี้แต่สิ่งที่พวกเธอเจอในหีบนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงเท่านั้นแม่ของธนูมองน้ำฝนด้วยสายตาหนักแน่นแม่เตือนเธอแล้วว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งนี้แต่นี้กลับดึงทุกคนเข้าสู่อันตรายแม่พูดให้ชัดเจนกว่านี้ได้ไหมธนูเริ่มเสียงดังกุญแจที่เธอพบมันไม่ใช่กุญแจธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของข้อตกลงบางอย่างที่พ่อของเธอทำไว้และตอนนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องกำลังกลับมาทวงหนี้น้ำฝนรู้สึกหนาววูบไปทั้งตัวข้อตกลงอะไรคะแล้วเราควรทำยังไงแม่ของธนูเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดออกมาเบาๆทุกสิ่งเชื่อมโยงกับบ้านหลังนี้บ้านนี้ไม่ใช่บ้านธรรมดามันเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงนั่นธนูมองแม่ด้วยความสับสนแม่หมายความว่ายังไงนี่คือบ้านของครอบครัวเราไม่ธนูบ้านหลังนี้เป็นของคนอื่นก่อนหน้านี้และพ่อของลูกยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมารวมถึงการแลกเปลี่ยนบางสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตธนูและน้ำฝนจมอยู่ในความเงียบงันเมื่อได้ยินความจริงที่แม่ของเขาเปิดเผยความกดดันและความกลัวเริ่มเข้ามาแทนที่ความสงสัยแล้วเราจะทำยังไงต่อดีคะน้ำฝนถามเสียงเบาเอกสารที่พวกเธอเจออาจมีคำใบ้สำหรับทางออกแต่จงระวังคนที่อยู่เบื้องหลังข้อตกลงนี้ยังไม่จากไปไหนและพวกเขาจะไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการคืนแม่ของธนูทิ้งท้ายก่อนจะเดินออกไปในความมืดปล่อยให้ทั้งสองเผชิญกับคำถามและความจริงที่ยังไม่สมบูรณ์ในห้องที่เต็มไปด้วยเอกสารและความกดดันน้ำฝนและธนูรู้ว่าการตัดสินใจในครั้งนี้อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลตอนที่10ในห้องนอนที่เต็มไปด้วยเอกสารกระจัดกระจายธนูและน้ำฝนกำลังนั่งอยู่ข้างกันสายตาของทั้งสองจ้องมองกระดาษแผ่นหนึ่งที่ดูเก่าแก่จนใกล้จะเปื่อยข้อความที่เขียนด้วยลายมือโบราณนั้นเปิดเผยความลับที่เกินกว่าทั้งคู่จะคาดคิดผู้เฝ้าสมดุล
น้ำฝนอ่านออกเสียงเบาๆขณะที่เธอยังไม่ละสายตาจากเอกสารนี่มันหมายความว่ายังไงกันธนูถอนหายใจพลางพยักหน้าอย่างเคร่งเครียดข้อตกลงของพ่อคงไม่ได้เป็นแค่เรื่องเงินทองหรือผลประโยชน์ธรรมดาแต่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับบางอย่างเอกสารที่ทั้งคู่กำลังอ่านอธิบายถึงบุคคลที่เรียกว่าผู้เฝ้าสมดุลผู้ที่คอยดูแลความสมดุลของสิ่งลี้ลับบางอย่างในโลกนี้ข้อตกลงที่พ่อตาของธนูเคยทำไว้กับพวกเขาดูเหมือนจะเกี่ยวพันกับบ้านหลังนี้และสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในดูนี่สิน้ำฝนชี้ไปที่แผนผังบ้านที่แนบมากับเอกสารนี่มันระบุว่ามีห้องลับใต้ดินอยู่ใต้บ้านธนูเลิกคิ้วด้วยความสองอาศัยแล้วกุญแจที่เราเจอเขาหยิบกุญแจเหล็กเก่าขึ้นมาจากโต๊ะมันน่าจะใช้เปิดห้องลับนี้ได้น้ำฝนหันมาสบตาธนูเราจะไปที่นั่นไหมธนูพยักหน้าอย่างหนักแน่นเราไม่มีทางเลือกแล้วเราต้องรู้ความจริงทั้งหมดใต้บ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นอับธนูและน้ำฝนใช้ไฟฉายมือถือส่องทางเดินแคบๆที่ทอดยาวสู่บันไดไม้เก่าแก่บันไดพาพวกเขาลงสู่ชั้นใต้ดินที่ปกคลุมด้วยความมืดมิดนี่มันเหมือนในหนังสยองขวัญเลยนะน้ำฝนกระซิบแต่แววตาของเธอก็ยังเต็มไปด้วยวัยความมุ่งมั่นธนูจับมือเธอแน่นอย่ากลัวเลยผมอยู่กับคุณนะเมื่อเดินไปจนถึงผนังด้านในสุดธนูพบประตูไม้โบราณที่มีสัญลักษณ์แปลกๆสลักอยู่บนบานประตูน้ำฝนหยิบกุญแจขึ้นมาและทั้งสองสบตากันก่อนที่ธนูจะเสียบกุญแจลงในรูกุญแจกริกเสียงคลายล็อกดังขึ้นประตูเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยแสงสลัวจากเทียนไขที่จุดทิ้งไว้บนแท่นกลางห้องในห้องมีเพียงสิ่งเดียวที่โดดเด่นที่สุดกล่องไม้โบราณที่ถูกแกะสลักลวดลายซับซ้อนมันดูเหมือนจะมีพลังลึกลับแฝงอยู่นี่แหละน้ำฝนกระซิบเบาๆพลางยืนมองกล่องด้วยความรู้สึกหลากหลายสิ่งที่พ่อของคุณพยายามจะซ่อนไว้ธนูก้มลงสำรวจกล่องอย่างระมัดระวังเขาแต่ลวดลายบนกล่องแล้วหันมามองน้ำฝนเราคงต้องเปิดมันเพื่อรู้ว่าทั้งหมดนี้หมายถึงอะไรความตื่นเต้นและความกลัวผสมผสานในอากาศน้ำฝนกลืนน้ำลายพลางพยักหน้าให้ธนูยกกุญแจขึ้นอีกครั้งและเสียบลงในรูกุญแจของกล่องเสียงคลายล็อกดังขึ้นเป็นสัญญาณว่ากล่องไม้โบราณได้เปิดออกช้าทันทีที่ฝาเปิดแสงสีทองอ่อนๆส่องสว่างออกมาจากภายในกล่องน้ำฝนและธนูต่างเบิกตากว้างเมื่อพบสิ่งที่อยู่ข้างในมันไม่ใช่สมบัติเงินทองหรือเครื่องเพชรแต่เป็นแผ่นกระดาษเก่าแก่ที่ถูกพับอย่างประณีตพร้อมด้วยสัญลักษณ์ลึกลับที่วาดด้วยหมึกสีแดงน้ำฝนหยิบกระดาษขึ้นมาอย่างระมัดระวังเธอกางมันออกและพบข้อความที่เขียนด้วยลายมือโบราณผู้ที่ครอบครองสิ่งนี้จงระวังเจ้าคือผู้กำหนดสมดุลของทั้งสองโลกจงเลือกอย่างชาญฉลาดมิฉะนั้นเจ้าจะสูญเสียทุกสิ่งธนูขมวดคิ้วและจ้องข้อความนั้นมันหมายความว่ายังไงกันสมดุลของทั้งสองโลกหมายถึงอะไรน้ำฝนพยายามตีความอาจจะหมายถึงสมดุลของบางอย่างที่พ่อขอองค์คุณเคยเข้าไปเกี่ยวโยงข้องความสัมพันธ์ระหว่างโลกของเรากับสิ่งที่อยู่นอกเหนือธรรมชาติละมั้งภายในกล่องยังมีอีกสิ่งหนึ่งซ่อนอยู่วัตถุทรงกลมเล็กๆที่เปล่งแสงสีฟ้าจางๆราวกับมีชีวิตน้ำฝนยื่นมือไปแตะแต่ธนูคว้ามือเทเอาไว้ก่อนอย่าแต่มันตอนนี้เราต้องรู้ก่อนว่ามันคืออะไรน้ำฝนพยักหน้าอย่างเข้าใจแม้ในใจเธอจะเต็มไปด้วยความสงสัยและกังวลทั้งคู่หันมาสบตากันพร้อมกับรู้ว่าการค้นพบครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความจริงที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขหาตลอดไปธนูปิดกล่องเบาๆและดึงน้ำฝนกลับขึ้นจากห้องใต้ดินเราต้องหาคำตอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้และเราต้องหาคำตอบให้เร็วที่สุดก่อนที่บางสิ่งจะแย่ลงไปมากกว่านี้น้ำฝนจับมือเขาแน่นเราเจอปัญหานี้ด้วยกันเราก็ต้องแก้มันด้วยกันทั้งสองคนออกจากห้องใต้ดินพร้อมกับกล่องลึกลับในมือและความตั้งใจแน่วแน่ที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมดก่อนที่สิ่งลึกลับจะพรากสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขาไปภายในกล่องไม้โบราณที่ถูกเปิดออกเสียงแผ่วเบาเหมือนลมหายใจของอดีตก็ดังก้องไปทั่วห้องธนูหยิบแผ่นกระดาษเก่าแก่ขึ้นมาคำพูดที่ปรากฏบนนั้นเขียนด้วยหมึกที่ซีดจางแต่ยังคงอ่านได้ชัดเจนผู้ที่ครอบครองจงเลือกคืนสมดุลหรือสูญเสียสิ่งที่เจ้ารักที่สุดคำพูดเหล่านั้นทำให้น้ำฝนและธนูต่างนิ่งงันไปชั่วครู่ก่อนที่น้ำฝนจะเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นคืนสมดุลหมายถึงอะไรธนูอ่านทวนคำอีกครั้งพลางของมวดคิ้วดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับข้อตกลงที่พ่อของผมทำไว้แต่เรายังไม่เข้าใจว่าคำว่าสมดุลนี่เกี่ยวกับอะไรทั้งคู่ตั้งใจค้นหาคำตอบในเอกสารที่เหลืออยู่ในกล่องแต่สิ่งที่พวกเขาได้พบกลับเป็นภาพร่างของสัญลักษณ์วงกลมสองวงไขว้กันซึ่งดูเหมือนแทนพลังสองขั้วที่ตรงข้ามกันอาจจะเกี่ยวกับพลังบางอย่างที่พ่อไปยุ่งเกี่ยวน้ำฝนเสนอความคิดหรือบางทีเป็นการขัดสมดุลที่ทำให้เกิดผลกระทบกับครอบครัวของคุณก็ได้นะทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากมุมมืดในห้องเงาทึบหนึ่งเคลื่อนตัวเข้ามาจนเห็นชัดว่าเป็นบุคคลในชุดคลุมสีดำหน้ากากของเขาปิดบังใบหน้าเหลือเพียงดวงตาที่เย็นชาพวกเธอไม่จำเป็นต้องเดาเสียยงของเขาเย็นเยือกและแฝงความกดดันฉันคือผู้ที่ทำข้อตกลงกับพ่อตาของน้ำฝนและเวลาของพวกเธอกำลังจะหมดลงธนูขยับมายืนขวางน้ำฝนอย่างปกป้องคุณต้องการอะไรชายชุดดำหัวเราะในลำคอ
ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการแต่เป็นสิ่งที่เธอต้องทำเพื่อชดใช้ความผิดที่พ่อเธอทำไว้การขัดสมดุลนั้นนำความวุ่นวายมาสู่โลกใบนี้เธอต้องเลือกระหว่างการคืนสมดุลหรือยอมสูญเสียสิ่งที่รักที่สุดน้ำฝนสูดลมหายใจลึกเธอก้าวมาข้างหน้าธนูแล้วการคืนสมดุลหมายความว่ายังไงกันและถ้าเราทำตามเราต้องเสียอะไรชายชุดดำจ้องเธอราวกับชั่งน้ำหนักความกล้าของหญิงสาวคืนสมดุลหมายถึงการส่งพลังที่ผิดทางกลับไปยังจุดกำเนิดแต่การคืนสมดุลต้องการบางสิ่งที่มีค่าเทียบเท่าหรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วถ้าเราเลือกที่จะไม่ทำหลักน้ำฝนถามด้วยน้ำเสียงมั่นคงเธอก็จะสูญเสียสิ่งที่รักที่สุดชายชุดดำตอบเสียงเย็นธนูนิ่งไปดวงตาเขาเต็มไปด้วยความกลัดกลุ้มเขาหันไปหาน้ำฝนผมจะไม่ยอมเสียคุณหรือลูกของเราผมต้องหาทางอื่นน้ำฝนหันมาสบตาเขาอย่างแน่วแน่แต่ถ้าเราหนีหรือไม่ตัดสินใจมันอาจจะแย่กว่านี้เราต้องเลือกชายชุดดำมองทั้งคู่ด้วยแววตาที่ไร้ความปราณีพวกเธอมีเวลาไม่นานเลือกเดี๋ยวนี้หรือยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นน้ำฝนรวบรวมความกล้าและพูดขึ้นถ้าพ่อธนูทำผิดเราขอแก้ไขได้ไหมแทนที่จะสูญเสียอะไรไปเราขอพิสูจน์ตัวเองแทนได้ไหมคะชายชุดดำชะงักเล็กน้อยรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นเธอช่างกล้าหาญผิดจากที่ฉันคาดไว้หากเธอสามารถพิสูจน์ว่าเข้าใจความหมายของสมดุลและสามารถชดใช้ได้โดยไม่ทำลายสมดุลเพิ่มฉันก็จะพิจารณาให้แล้วเราต้องพิสูจน์ยังไงธนูถามอย่างร้อนรนชายชุดดำหายไปในเงามืดพร้อมคำตอบที่คลุมเครือจงค้นหาและพิสูจน์ด้วยตัวเองเมื่อชายชุดดำหายไปน้ำฝนหันมาหาธนูเราต้องทำอะไรสักอย่างและหาคำตอบว่าความสมดุลที่เขาพูดถึงนั้นคืออะไรเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วธนูพยักหน้าผมจะไม่ยอมเสียคุณไปเราจะทำให้สำเร็จด้วยกันทั้งสองเริ่มค้นหาเบาะแสต่อไปโดยตั้งใจว่าจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะได้คำตอบที่แท้จริงคืนที่มืดสนิทและเงียบสงบธนูและน้ำฝนยืนอยู่กลางห้องที่จัดเตรียมสำหรับพิธีคืนสมดุลข้าวของทุกชิ้นถูกจัดวางตามคำบอกในเอกสารจากกล่องไม้แสงจากเทียนไข2 เล่มส่องกระทบใบหน้าของพวกเขาให้ดูซีดเผือดแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความตั้งใจบนโต๊ะไม้ตรงหน้ามีกล้องไม้โบราณวางอยู่ธนูมองมันราวกับต้องการจะบอกลาอะไรบางอย่างน้ำฝนเอื้อมมือจับแขนเขาเบาๆธนูเราต้องทำเพื่อให้ทุกอย่างจบลงธนูพยักหน้าช้าๆก่อนผมรู้แต่ผมก็อดคิดไม่ได้ว่าพ่อของผมสร้างเรื่องทั้งหมดนี้เพราะอะไรน้ำฝนยิ้มอย่างอ่อนโยนบางทีพ่อก็อาจจะมีเหตุผลที่เรายังไม่เข้าใจแต่สิ่งสำคัญคือคุณกำลังแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดอยู่พวกเขาเริ่มทำพิธีตามขั้นตอนที่ระบุในเอกสารธนูจุดเทียนเล่มที่3และกล่าวคำพูดที่ถูกเขียนไว้ผู้เฝ้าสมดุลข้าขอน้อมคืนทุกสิ่งที่ไม่ควรเป็นของข้าขอคืนพลังและอำนาจให้กลับสู่สมดุลเดิมทันใดนั้นลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านไฟจากเทียนเปล่งประกายสว่างขึ้นน้ำฝนจับมือธนูแน่นเมื่อเห็นว่าเงาทึบปรากฏขึ้นในอากาศรูปร่างของผู้เฝ้าสมดุลที่เคยพบก่อนหน้านี้เริ่มชัดเจนขึ้นเธอตัดสินใจคืนทุกสิ่งหรือไม่เสียงเย็นเยียบของผู้เฝ้าสมดุลเอ่ยขึ้นธนูมองไปที่กล่องไม้ก่อนพยักหน้าอย่างแน่วแน่ผมเลือกคืนสมดุลผมไม่ต้องการให้อำนาจหรือความผิดพลาดในอดีตทำร้ายครอบครัวของผมอีกต่อไปเมื่อคำพูดจบลงภาพความทรงจำในอดีตของธนูปรากฏขึ้นรอบตัวเขาภาพพ่อที่เคยกดดันและหวังในตัวเขามากเกินไปภาพพ่อที่ทำข้อตกลงกับผู้เฝ้าสมดุลด้วยความทะเยอทะยานภาพเหล่านั้นทำให้ธนูรู้สึกเหมือนเขากำลังเผชิญหน้ากับความรู้สึกผิดในใจตัวเองธนูน้ำฝนกระซิบปลอบคุณไม่ได้ทำผิดและคุณก็ไม่ได้เป็นเหมือนพ่อของคุณคุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่น้ำเสียงของเธอเหมือนดึงธนูออกมาจากความทรมานในจิตใจเขาหันมามองเธอก่อนพยักหน้าใช่เราจะจบเรื่องนี้ไปด้วยกันทั้งคู่กล่าวคำสุดท้ายในพิธีพร้อมกันจงรับคืนทุกสิ่งทีควรเป็นของเจ้าและปล่อยให้สมดุลกลับมาอีกครั้งกล่องไม้ส่องแสงสีทองก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับภาพของผู้เฝ้าสมดุลความเงียบเข้าปกคลุมห้องแต่กลับเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความสงบธนูและน้ำฝนหันมามองกันแสงจากเทียนที่เหลือเพียงเล่มเดียวส่องให้เห็นรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าของพวกเขาทุกอย่างจบแล้วใช่ไหมน้ำฝนถามเบาๆใช่ธนูตอบพร้อมกับจับมือเธอแน่นบ้านของเรากลับมาสงบแล้วและข้าสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีกบ้านกลับคืนสู่สภาพเดิมราวกับว่าความวุ่นวายทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้นเงามืดที่เคยคุกคามได้สลายหายไปพร้อมกับการคืนสมดุลของทุกสอยิ่งธนูและน้ำฝนมองบ้านที่เปลี่ยนไปด้วยความโล่งใจพวกเขารู้ว่าความสงบสุขที่แท้จริงได้กลับมาแล้วหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างผ่านพ้นไปบ้านที่เคยปกคลุมด้วยความลึกลับและความตึงเครียดกลับกลายเป็นสถานที่สงบสุขแสงแดดอบอุ่นส่องผ่านหน้าต่างกระจกใสเสียงนกร้องเจ้ยแจ้วเติมเต็มบรรยากาศใหม่ในครอบครัวน้ำฝนกับแม่สามีเริ่มปรับความเข้าใจกันความอ่อนโยนของน้ำฝนและการแสดงออกถึงความจริงใจทำให้ความตึงเครียดที่เคยมีระหว่างพวกเธอค่อยๆเลือนหายไปในเช้าวันหนึ่งแม่สามีเดินเข้ามาในครัวพร้อมกับน้ำชาอุ่นๆและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนน้ำฝนขอบใจเธอมากที่ไม่เคยยอมแพ้และอยู่เคียงข้างธนูฉันขอโทษถ้าเคยทำอะไรให้เธอไม่สบายใจน้ำฝนยิ้มก่อนตอบกลับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณแม่เราทุกคนล้วนมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้จากกันและกันขณะเดียวกันน้ำฝนเริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าผิดปกติเธอปวดหัวและมีอาการวิงเวียนบ่อยครั้งแม้พยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพราะความเครียดที่สะสมมานานแต่ธนูที่สังเกตเห็นความผิดปกตินั้นไม่ยอมปล่อยผ่านผมคิดว่าคุณควรไปพบหมอณธนูพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นในคืนหนึ่งขณะที่ทั้งคู่พักอยู่ในห้องนั่งเล่นน้ำฝนพยักหน้าแม้จะยังลังเล็กน้อยก็ได้แต่ฉันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกวันต่อมาธนูพาน้ำฝนไปพบหมอในเมืองเมื่อผลการตรวจเสร็จสมบูรณ์หมอยิ้มพร้อมพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นผมขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณน้ำฝนคุณกำลังตั้งครรภ์คำพูดนั้นทำให้น้ำฝนนิ่งไปชั่วครู่ก่อนมองหน้าธนูเบิกตากว้างด้วยความตื่นเต้นและยิ้มกว้างออกมาจริงหรือเขาเอ่ยเสียงสั่นเรากำลังจะมีลูกน้ำฝนที่น้ำตาคลอเบ้าพยักหน้าเบาๆก่อนหัวเราะออกมาทั้งน้ำตาใช่เรากำลังจะมีลูกเมื่อกลับถึงบ้านธนูดึงน้ำฝนมากอดแน่นความสุขท่วมท้นในใจทั้งคู่น้ำฝนซบไหล่ธนูพร้อมพูดถึงอนาคตผมรู้ว่าเราอาจเจอความท้าทายอีกมากในวันข้างหน้าแต่ผมรู้สึกว่าตราบใดที่ผมมีคุณทุกอย่างจะต้องผ่านไปได้ธนูยิ้มและตอบกลับด้วยเสียงหนักแน่นผมสัญญาผมจะปกป้องคุณและลูกของเราให้ดีที่สุดไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร